นโดยเครื่องปรับอากาศ Star Air ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับคุณผู้ชมเรายังคงต้องจับตามองสถานการณ์โลกนะครับสหรัฐอเมริกาล่าสุดก็ไปยิงเรือสินค้าของอิหร่านนะครับคุณผู้ชมครับเอาสรุปสุดท้ายตกลงเนี่ยสันติภาพมันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่นะครับช่องแคบฮอร์มุสเดี๋ยวก็เปิดเดี๋ยวก็ปิดนะฮะจากอิหร่านคุณผู้ชมครับอันนี้มันกระทบไปทั่วโลกอย่างแน่นอนเส้นตาย2 สัปดาห์ที่หยุดยิงกันตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมกำลังจะถึงแล้วนะครับจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นนี่คือต่างประเทศที่เราจะต้องเฝ้าจับตาแต่ตัดภาพมาที่ประเทศไทยอันนี้สำคัญยิ่งกว่าเพราะมันอยู่ในประเทศของเราเกิดเหตุการณ์ขึ้นครับคุณผู้ชมที่ทางภาคใต้นะฮะก็เป็นการเขย่าด้ามขวานทางใต้นะครับคุณผู้ชมกรณีของการลอบสังหารสสของพรรคประชาชาตินะท่านกมลศักดิ์คุณผู้ชมครับนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาที่เป็นประเด็นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่ามีการให้สัมภาษณ์ของแม่ทัพภาคที่4ที่ออกมาแถลงข่าวแล้วมีการปิดไมค์พูดนะครับเอาละท่านได้ขอโทษกับกรณีที่ท่านพูดออกไปนะครับว่าไม่มีเจตนานะใดๆทั้งสิ้นนะครับอาจจะตื่นสื่อมวลชนหรือเปล่าอันนี้หลายคนวิเคราะห์นะครับท่านอาจจะไม่ใช่เป็นมือมาคอยให้สัมภาษณ์กับสื่ออันนี้ก็เข้าใจในประเด็นนี้นะครับแต่ประเด็นทางภาคใต้ตรงนี้กรณีของท่านสสกมลศักดิ์ลีวาเมาะนะที่ถูกลอบสังหารคุณผู้ชมครับเป็นประเด็นที่คุณผู้ชมหลายท่านก็คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าอยากจะให้ทางรายการเนี่ยคุยเรื่องนี้มี2 มิติที่ต้องติดตาม1ในมิตินั้นคือคนร้ายเนี่ยใช้รถในราชการของกอรมนเอาง่ายๆถ้าพูดกันภาษาชาวบ้านคือเอารถหลวงนี่แหละมาใช้ก่อเหตุอีกประเด็นหนึ่งก็แน่นอนก็คือคำชี้แจงของแม่ทัพยูนก็คือท่านพลโทนรทิพย์โพยนอกท่านแม่ทัพภาคที่4นะครับที่พอแถลงออกมาเหมือนจะทำให้เหตุการณ์นั้นมันไม่ค่อยสู้ดีนักก็คือบานปลายหนักกว่าเก่าใช่หรือไม่คุณผู้ชมมีความพยายามในการที่จะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นท่านนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปเลยนะครับรัฐมนตรีหลายต่อหลายท่านลงไปเลยนะฮะคุณผู้ชมเอาแหละก็คาดว่าสถานการณ์หวังว่าจะดีขึ้นหลังจากนี้แต่ก็ยังมีความพยายามบางความเคลื่อนไหวของกลุ่มบางกลุ่มที่บอกว่าแม่ทัพภาคที่4อยู่ในจุดนี้ไม่ได้แล้วนะครับจะต้องออกจากพื้นที่คุณผู้ชมการเมืองไทยก็เข้มข้นเช่นเดียวกันบทบาทภาพลักษณ์ของท่านนายกรัฐมนตรีก็ถูกจับตาอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะหลังจากที่ท่านลงพื้นที่ไปแล้วก็ไปที่จังหวัดชุมพรแล้วไปขึ้นบนเวทีงานวันไหลนะฮะคุณผู้ชมครับปรากฏว่าก็ไปสะบดคำหยาบคายบนเวทีหลายคนรับไม่ได้บอกนี่คือผู้นำของประเทศหรือนะครับที่ใช้คำว่าขออนุญาตนะฮะใช้คำว่าถุยบนเวทีคุณผู้ชมครับในขณะเดียวกันกระแสความแรงของอาจารย์เชนที่ตอนนี้ดูเหมือนว่ากำลังจะกู้ศรัทธาให้กับพรรคเพื่อไทยกลับมาผงาดอีกครั้งแน่นอนนอกเหนือจากนี้44อดีตสสก้าวไกลตอนนี้อยู่ในนามของพรรคประชาชนคุณผู้ชมครับนับถอยหลังวันชี้ชะตานะครับ เขาบอกว่ามีโอกาสจะโดนประหารชีวิตทางการเมืองในคดีเรื่องของการยื่นแก้ไขมาตรา112ต้องติดตามฮะทุกมิติวันนี้กับ2ท่านครับอดีตรองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติอยู่กับเรานะครับท่านพลโทพงศกรรอดชมพูครับเสนงครับสวัสดีครับส่วนขวามือของผมครับแกนนำคณะหลอมรวมประชาชนคุณตู่จตุพรพรหมพันธ์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเสนงครับผมขออนุญาตไปที่ประเด็นเรื่องของการลอบยิงนะฮะท่านกมลศักดิ์ลีวาเมาะสสเขต5จังหวัดนราธิวาสพรรคประชาชาติก่อนนะครับเอาละเราคงไม่ต้องท้าความกันมากเพราะมันเกิดขึ้นมาพักหนึ่งละแต่ยังติดประเด็นอยู่ตรงที่ว่าการก่อปฏิบัติการครั้งนี้ฮะคุณตู่ฮะเสนงครับคือ1เอาละมีรถหลวงอยู่ในยุคปัจจุบันที่มีกล้องวงจรปิดเต็มไปหมดเลยถูกต้องไหมฮะการใช้รถหลวงเข้ามาคนที่ปฏิบัติการเป็นอดีตด้วยเป็นทหารด้วยเขาก็ต้องรู้ดีสิฮะด้วยความเคารพทหารนะครับก็ต้องรู้ดีสิว่าเฮ้ยมันเป็นปฏิบัติการที่ถ้าอยากจะทำให้มันมิดชิดเงียบจริงๆอ่ะคงไม่ทำลักษณะแบบนี้ถามตรงๆกับคุณตู่คุณกมลศักดิ์ไปเหยียบเท้าใครหรือเปล่าฮะในพื้นที่คือผมเนี่ยในฐานะที่เป็นคนที่ตามข่าวเคยอภิปราย
ขณะเป็นผู้แทนเรื่อง3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ครับ เคยเป็นคณะกรรมาธิการศึกษาปัญหา3 จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็รู้บริบทนะครับหมู่มิตร3 จังหวัดชายแดนภาคใต้กันมาก ครับ ชะตาก็แปลกๆก็เคยไปติดคุกกับผู้ต้องหาคนเดียวในคดีปล้นปืนซึ่งศาลยกฟ้องนะครับที่ทนายสมชายไปว่าความแล้วก็ถูกอุ้มนะและก่อนเกิดเหตุการณ์ยิงสสกมลศักดิ์ไม่นานเนี่ยผมไปงานศพที่จังหวัดปัตตานี ครับ และบังเอิญนะครับแม่ทัพภาคที่ 4มาทานอาหารร้านเดียวกัน ฮะ ก่อนกลับก็มาแวะที่โต๊ะผม แล้วก็นั่งคุยกันยาวนาน วาดหวังว่าสันติสุขมันจะได้บังเกิดกันเสียทีว่าจะแยกย้ายก็ดึกดื่น ผมก็ฟังเนี่ยนะครับว่าเขามีทัศนคติที่ดีนะครับ เพียงแต่ว่าทหารเนี่ยเวลาพูดเขาไม่ได้ผ่านแบบชำนาญการแบบเสโนหรือว่าพี่แมวพาราดอน ความจริงนั้นเนี่ยนะครับเนื้อหาที่เขาตอบนะครับตอนปิดไมค์เนี่ยว่าถ้าเขาลงมือเองเนี่ยก็ไม่รอดหรอกแต่ว่าพอพูดเรื่องเรียนปนเนี่ยแน่นอนที่สุดนั้นมันก็กลายเป็นปัญหากลายเป็นประเด็น ครับ แต่ว่าคดีนี้เนี่ยนะครับใครก็เห็นว่ามันมีพิรุษกันมาตั้งแต่ต้น เพราะว่าหลักการเวลาลงมือเนี่ยไม่ว่าทหารตำรวจมือปืนโจรเนี่ยวิธีการเนี่ยนะครับตำรวจกับโจรวิธีการยิงเหมือนกัน ทหารเนี่ยยิงตามตำรานะครับเพราะฉะนั้นวิธีการของทหารกับตำรวจโจรเนี่ยเราจะรู้เลยว่าฝีมือใครทีนี้กรณีสสกมลศักดิ์เนี่ยนะครับซึ่งก็เห็นชัดเจนว่าวิถีกระสุนทั้งหมดเนี่ยแน่นอนที่สุดว่าตั้งแต่ก่อนขึ้นรถมันต้องมีคนชี้เป้าใช่ไหมหลักว่าเอาขึ้นรถนะครับขึ้นที่แถวไหนเบาะไหนอยู่นั่งฝั่งไหน ไม่ใช่ว่ายิงสุ่มไอ้นั่นต้องไปวางระเบิดแต่ว่าหลักการยิงก็คือต้องรู้ว่าเขาต้องนั่งอยู่แถวสองต้องมีตัวชี้เป้าก่อนนะครับแล้วก็รายงานกันเป็นทอด แต่วิถีกระสุนเนี่ยอยู่แถวเบาะหน้าเห็นไหมไม่ได้ไปที่เบาะแถวสองแม้แต่เพียงนัดเดียวนะครับนี่ก็เป็นประเด็นที่น่าสังเกตว่าถ้าต้องการจะมุ่งเอาชีวิตของสสเนี่ยทำไมจึงไม่ยิงที่เบาะแถวสองเลยนะครับต่อมาการใช้รถของกรมน.พื้นที่2 จังหวัดชายแดนภาคใต้ในประเทศไทยในหมดงบประมาณกว่า 500,000 ล้านแล้วในช่วง22 ปีนี้นะครับพูดง่ายๆว่าเอาทำถนนเป็นทองคำยังได้เลยแต่ว่าเนี่ยนะครับยิ่งเกี่ยวข้องอดีตนาวิกเนี่ยย่อมที่จะรู้อยู่ดีว่ากล้องมันเต็มเจตนาขับรถเนี่ยนะครับของกรมน.รถหลวงรถหลวงพุ่งไปหากล้องคือเจตนาต้องการให้รู้ว่าเป็นรถใครเพราะนี่นะครับยิ่งนะครับคนที่เป็นอดีตเจ้าหน้าที่ก็ย่อมที่จะรู้ว่านะครับการใช้รถหลวงอย่างไรก็เห็นเดี๋ยวต้องถามอดีตทหารนะครับถามฝ่ายโจรก่อนโอเคก่อนที่ไปนะโอเคใช่ไหมเขาย่อมที่จะรู้นะครับรถเนี่ยนะครับมือปืนเนี่ยจะเอาตรงไหนก็ได้นะครับไปลักเอาตรงไหนก็ได้นี่เอาแปลความกันง่ายๆหรือว่าใช้ทะเบียนปลอมยังไงก็ได้นี่เจตนาต้องการให้รู้ว่าเป็นรถของกรมน.เห็นไหมทุกอย่างเนี่ยมันมีข้อสงสัยกันไปหมดหนึ่งเนี่ยนะครับเป้าหมายไม่ระคายผิวเลยไม่ถูกยิงสองเนี่ยนะครับต้องการให้เห็นรถว่ามาจากไหนนะครับท้ายสุดพอสืบเนี่ยนะครับยังเหลือตัวจิ๊กซออีก1 คนที่เนี่ยนะครับที่เป็นนาวิกเก่าแล้วก็ดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับ UN อดีตนะครับผมว่านี่จิ๊กซอมันจะได้อธิบายเพราะพื้นที่3 จังหวัดชายแดนภาคใต้และบางอำเภอจังหวัดสงขลาเนี่ยหนึ่งเนี่ยนะครับเดิมเป็นพื้นที่หลังจากการตัดสินใจนโยบายผิดพลาดยกเลิกสบตพตท43เนี่ยแล้วก็ใช้เป็นรัฐตำรวจนั่นเมื่อเกิดความผิดพลาดกันมาเนี่ยนะครับผมก็มองเห็นว่าหลายเรื่องราวนั้นเนี่ยนะครับกว่า22 ปีนั้นแต่ละฝ่ายต่างก็ซึมซับรู้ตนรู้ตัวกันมาแทบทั้งสิ้นหัวหน้าพรรคประชาชาติเองคุณทวีสอดส่องเนี่ยเคยเป็นเลขาธิการสบตนะครับเป็นตำรวจมือดีด้วยเป็นสารวัตรประเทศไทยอาจารย์วันนอเนี่ยดำรงมาทุกตำแหน่งยกเว้นนายกรัฐมนตรีนะครับต่างก็รู้ในสภาพพื้นที่กันทั้งหมดเรื่องนี้ต้องขยายผลผมก็สงสัยเหมือนกันว่าในพื้นที่ที่มันมี1 ผลประโยชน์เรื่องงบประมาณ
เมื่อก่อนเนี่ยครับข้าราชการไม่อยากลง ฮะ ต้องจ่ายเงินเพื่อที่จะไม่ลงให้กับคนที่ลง วันนี้แย่งกันลง เพราะว่าทุกอย่างประมูลจัดซื้อจัดจ้างวิธีพิเศษหมด และนะครับในพื้นที่ชายแดนเนี่ย ฮะ ของหนีภาษียาเสพติดไม่มีอะไรขนสะดวกนะครับในท่ามกลางความไม่สงบในนั่นสะดวกที่สุด เอาอย่างนี้ผมสรุปก่อนที่จะไปที่เสนงสั้นๆ คุณตู่มองว่ามันมีข้อสงสัย หลายเรื่อง ก่นหน้นี้ หลายเรื่อง โอเค นะครับและตัวผู้แทนเองเนี่ยนะครับก็เขาก็มีเรื่องของชีวิตของเขาเหมือนกัน อ้าวโอเคเสนงมองไงครับ อันนี้มันผมสงสัยนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าทีมสังหารเนี่ยประกอบไปด้วยคนที่มีมากฝีมือเอางี้ดีกว่า ไม่ใช่เป็นประชาชนคนธรรมดาอย่างพวกเรานะบางทีถือปืนก็ไม่เป็นเลย แต่พวกนี้เขาถูกฝึกมาเป็นรีคอนด้วยนึกออกไหมฮะ ผู้เกี่ยวข้องเป็นทหารอยู่3 นาย เอาเป็นว่าผู้เกี่ยวข้ อ อง ดีตทหารที่เป็นมือปืนอดีตทหาร2 ระดับขนาดนี้อันนี้คือแน่นอนอย่างที่คุณตู่คุณเห็นด้วยไหมฮะว่า คือเป็นหน่วยล่าสังหารนะพูดง่ายๆแต่ว่าวิธีการยิงอ่ะอย่างที่พี่ตู่เขาว่านะทหารกับฝ่ายตำรวจกับโจรเนี่ยไม่เหมือนกัน แล้วเรามีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนี้อยู่ท่านหนึ่งที่โดนยิงกระหน่ำด้วยทหารนี่แหละแล้วก็ไม่เป็นไรเลย มันก็มีเหมือนกัน เพราะวิธีการยิงของทหารเนี่ยมันแปลกมันไม่ได้ยิงเจาะลงไปตามเป้าหมายมันยิงกราด แต่แม้ถึงจะข้างหน้าก็ตามมันนะ แต่ว่าเรื่องเนี้ยมันก็มีคำพูดออกมาว่ามันเขาเรียกว่ารถเนี่ยมันเขาเรียกอะไรมันสไลด์กันนิดนึงทำให้เป้าเนี่ยเบี่ยงไป แต่ไม่ว่าไงก็ตามปัญหามันอยู่ที่การยิง ปัญหาอยู่ที่รถทหาร เป็นรถของกรมนไม่พูดว่าทหารก็ได้เป็นรถของกรมน รถหลวงอ่ะเขาใช้คำว่ารถหลวง เอาไปได้ยังไง ก็บอกว่าโอ้คือเขายืมไปผมไม่รู้เรื่อง เรื่องส่วนตัวตำรวจก็ไปเคลียร์ไปจับซะไปอะไร วันไปอ่ะพอทนขั้นหนึ่งพอไปดูมือปืนเอ้าเป็นทหารอีกลาออกไปแล้วเอาเข้าไปใช่ไหมกลายเป็น1 เป็นคน 2 คนอะไรต่างๆแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าไม่สามารถที่จะไปถ้าไม่ได้ตามเร็วนะ มันจะหายเรียบเลย เพราะมันแยกชิ้นส่วนแล้วนี่ใช่ไหมแยกชิ้นส่วนแล้วก็ข้อมูลต่างๆ จะหายหมดเลย แล้วจะเนียนมาก แล้วเวลาจะสืบสวนเนี่ยตำรวจก็ตั้งข้อประเด็นว่ามีข้อขัดแย้งทางการเมืองไหมเรื่องผลประโยชน์ไหมแบบเดิมอ่ะมันจะไม่เจอ นั่นแปลว่าผู้ที่เอาจ้างวานก็ได้ไม่ต้องสั่งนะผู้จ้างวานเนี่ยต้องเป็นผู้มีอำนาจ จนถึงขนาดที่ผู้ที่เป็นอดีตทหารหรือว่าทหารที่เกี่ยวข้องหรือว่าโอเคทหารจะไม่เกี่ยวเลยก็ได้ แต่อดีตทหารเนี่ยต้องมาทำงานให้ คุณจ้างมือปืนก็ได้ทำไมใช้ทหารใช่ไหมเป็นเรื่องที่แปลกก็ใช้รถทหารด้วยทหารนี่ก็คือรถกรมนนะ มันจะมีความเชื่อมโยงกับการเมืองในพื้นที่ ซึ่งเราไม่รู้ หรือเปล่าหรือ แต่ว่าคนที่จ้างวานกันแล้วกัน มีอำนาจไม่ใช่เรื่องเงินเฉยๆต้องเป็นผู้มีอำนาจผมอิทธิพลก็ไม่ได้ ต้องมีอำนาจในความเป็นผมนะไม่งั้นทหารไม่ออกไปหรอกนานๆทหารจะออกไปทีนึงต้องเป็นคนที่มีอำนาจสั่ง แล้วไม่กลัวด้วยป่ะฮะว่าจะถูกสืบสาวเราเรื่องเจอว่าเป็นรถหลวงแล้วก็เป็นอดีตทหาร ก็เข้าไปแยกส่วนแล้วก็ไม่รู้ไม่ชี้ แล้วก็ตอนวันนั้นมีการปิดเมืองด้วยนะ มีคำสั่งปิดเมืองทั้งนราธิวาสปิดทั้งหมด มีแต่ทหารทั้งนั้นที่อยู่ในพื้นที่ไอ้มันเหมือนกับประเภทวิ่งไปแล้วไอ้กล้องวงจรปิดมันดับไปตลอดทางป่ะอะไรแบบนั้นอะแต่วันนี้บังเอิญมันเจอ มันร้อนมันเจอแต่เลยยุ่งเลย แล้วถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เสนงในมุมของเสนงคิดว่าคนมีสีเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า ถูกต้องไหมฮะและคนที่มีอำนาจอย่างที่เสนงบอกว่าใช่หรือเปล่า ใช้รถของหลวงนะครับสุดท้ายคิดว่าจะสามารถลากคอคนที่อยู่เบื้องหลังออกมาได้ไหม ก็อยู่ที่จิ๊กซอว์อย่างที่พี่ตู่ว่าเลยอีกคนหนึ่ง เพราะทั้งหมดมี5 คนใช่ไหมจับได้4เหลืออีก1 เล็งหนึ่งแล้วเสร็จแล้วก็จะไปเจอแพะอ้วนๆตัวหนึ่งแล้วก็จะจบไปถ้าจบไปอย่างนั้นทุกคนก็จะตั้งข้อสงสัยว่าแล้วอดีตที่ผ่านมาหลาย10 ปี มีสวท่านหนึ่งปีหน้าจะหมดมั้งอายุความอ่ะที่ไปยิงท่านแล้วก็พิการอ่ะคุณอัคนาท่านยกขึ้นมาเนี่ยเล็กปีจะหมดอายุความแล้วคดีก็อยู่ที่ศาลทหารยังไม่ไปไหนอะไรเงี้ยน่าแปลกไหมอะไรแบบเนี้ยแต่ที่พูดเนี่ยรายการเนี่ยจะเป็น BIN 3 คนเลยเนี่ยจะเป็น BIN ทั้งคู่เลยเป็นโฆษก BIN คุณถามนีโดนไปแล้วอันนี้เป็นผู้จัดรายการเป็น BIN เอาเหรอเราไม่สามารถที่จะใช้พื้นที่สื่อในการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ หลากหลาย โดยที่ไม่ต้องถูกตีตราว่าเราเป็นใครเลย อันนั้นก็จะมาจากขบวนการที่ว่าจะช่วยเซฟแต่ยิ่งเซฟมากคนยิ่งรู้สึกว่าคุณมีอะไรแปลกๆก็แบบคุณอย่าไปเซฟก็สิคือเรื่องนี้เราไม่รู้ใครทำเนี่ยมือปืนก็ยังไม่ได้บอกใช่ไหมคุณจะรีบไปเซฟทำไมถ้าคุณรีบไปเซฟก็แสดงว่าคุณรู้กันจริงปะจริงแต่คุณช่วยกันคือพวกเดียวกันไงคิดได้ไหมล่ะ แล้วที่เราคุยกันนี้เราช่วยใครหรือเปล่าคุณตู่ ไม่ เราไม่ ก็ว่ากันตามเนื้อผ้า ไม่ได้ช่วยใครเลยใช่ไหมเราไม่ได้ช่วยใครเราแค่อยากรู้ว่า แต่เขาจะเอาป้ายคุณเป็น BIN อ่ะ อ๋อเหรอฮะ แน่นอน อ๋อ
เขานี่คือใครฮะเสนง ขบวนการที่เขาไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวรับจ้างมาก็เขียนนี่แหละ อ๋อIO อย่างนี้เหรอ นั่นแหละ เดี๋ยวก็มา ไม่เชื่อเลยดูในนี้เลยเดี๋ยวก็มา ถ้าขึ้นหัวอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็มา อ๋อนะฮะ แต่ไม่เป็นไรไม่ว่าไงก็ตามนะ สิ่งที่ต้องกังวลก็คือว่าวิธีการนี้ทำให้ประชาชนเกิดความวิตกกังวลว่าภาครัฐก็พึ่งพาไม่ได้ ซึ่งผิดหลักการ พอพึ่งพาไม่ได้ปั๊บเขาไม่พึ่งพาเขากลัวทั้งรัฐกลัวทั้งฝ่าย BIN กลัวทั้งโจรไอ้ที่ยาเสพติดเนี่ยเขาก็ดูว่าใครใกล้ชิดใครจะช่วยเขาได้เขาอยู่ฝ่ายนั้น แล้วเมื่อไหร่คุณจะจบงานเนี้ยความไม่สงบตรงเนี้ยความไม่สงบต้องจัดโดยรัฐสร้างความปลอดภัยแล้วทุกคนรู้สึกปลอดภัยถึงจะจบทางนี้ไม่จบเพราะคุณเองเป็นคนสร้างความไม่ปลอดภัยเห็นปะ น่าคิดอ่ะคุณตู่คิดว่ารัฐจะลากคอคนที่อยู่เบื้องหลังบงการออกมาได้หรือไม่นี่คือคำถามนะครับคุณผู้ชมครับแล้วคุณตู่คิดว่าสรุปสุดท้ายสุดเรื่องทั้งหมดเนี่ยที่รอบยิงสสท่านนี้นะครับมันมาจากเหตุผลอะไรกันแน่นี่คือคำถามหนึ่งในคำถามที่เราถามนะครับอีกประเด็นหนึ่งแม่ทัพภาคที่ 4 ที่ท่านพูดออกมา ซึ่งผมก็พยายามตามข่าวและบาลานซ์จริงๆนะครับก็มีหลายท่านเห็นใจแล้วเข้าใจว่าแล้วทำไมท่านออกมาขอโทษทำไมก็ท่านพูดความจริงนี่แต่ในเวลาเดียวกันบอกเฮ้ยไม่ได้นะคุณพูดอย่างนี้มันสร้างความ พื้นที่ละเอียดอ่อน ละเอียดอ่อนถูกต้องไหมครับเอาละทั้งสองท่านคิดในประเด็นนี้ยังไงเดี๋ยวพักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับไปตามรวมถึง 44 สสของพรรคประชาชนสักครู่เดียวครับ ส่งตรงความสดชื่นถึงบ้านคุณกับมะยงชิดลูกใหญ่ คัดพิเศษจากสวน เนื้อฉ่ำหวานอมเปรี้ยว เปลือกบาง สั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ ส่งตรงความสดชื่นถึงบ้านคุณกับมะยงชิดลูกใหญ่ คัด แช พิ มป์ เศษ เซียน จาก ขจัดคราบ ประสิทธิภาพพลังแชมป์ผ้าขาวสะอาด รีดง่าย ไร้กลิ่นอับ กลิ่นหอม ถนอมใยผ้า ไม่เปลืองแรงขยี้เริ่มต้นที่ 10 บาท หาซื้อได้ที่ CJ มอทุกสาขา ส้มสายน้ำผึ้งจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ คัดเกรดคุณภาพ สดจากสวนถึงมือ เปลือกบาง เนื้อแน่น หวานฉ่ำ วิตามินซีสูง สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่ เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ ส้มสายน้ำกรอบ อร่อย กับโรตีกรอบจิ๋ว หอม หวาน ทานเพลิน แค่ฉีกซองก็พร้อมอร่อยแล้ว หวานกำลังพอดีคำเดียวไม่เคยพอ พิเศษสุดปกติถุงละ 49 บาท วันนี้ 3 ถุงเพียง 100 บาท ต้นตำรับจังหวัดสตูล อร่อยเพลิน แถมได้ช่วยชุมชน มีจำนวนจำกัด สั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ สนับสนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทย ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงครับยังอยู่กับเสนงนะครับและคุณตู่จตุพรคุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะไปประเด็นวันที่ 24 ที่จะถึงนี้นะครับก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นวันชี้ชะตาของ 44 อดีตสสของพรรคก้าวไกล ซึ่งปัจจุบันก็สังกัดอยู่ที่พรรคประชาชนคุณผู้ชมครับถ้าศาลฎีการับคำร้องนะที่ปปชยื่นไปหลายคนก็มองว่าอาจจะมีโอกาสสูงมากที่รับฟ้องและสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ทั้งสองท่านคิดเห็นประเด็นนี้ยังไงแต่ก่อนที่จะไปประเด็นนั้นกลับมาที่เรื่องของท่านสสกมลศักดิ์นิดหนึ่ง ครับ คุณตู่จตุพรคิดว่ารัฐจะสามารถลากคอคนที่อยู่เบื้องหลังการลอบสังหารท่านสสได้ไหม ถ้าต้องการจะลาก คือไม่มีอะไรที่รัฐไทยจะทำไม่ได้หรอก ครับ ข้าราชการที่มีหน้าที่เนี่ยเพราะว่าในเรื่องนี้เนี่ยผมเองก็พอนะครับพอสังเกตว่า ครับ มันมีหลายประเด็นมากนะครับในความต้องการในการยิงผู้แทนและไม่นะครับพูดง่ายๆว่าไอ้นี่ถ้าเป็นมือปืนกับตำรวจมันก็ลงจากรถแล้วก็ปองนะครับแต่ว่าทหารก็อย่างที่บอกมันจะเป็นอีกแบบ ผมก็ยังมองว่านะครับอย่างไรก็ตามนั้นจิ๊กซอว์ที่สำคัญอีกหนึ่งคนนั่นนะครับก็เป็นเรื่องที่จะต้องนำมานะครับถ้าไม่ได้ตัวเนี่ยมันจะปิดเรื่องนี้ยากมาก ทีนี้ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าผมเชื่อว่าทางผู้บัญชาการฐานบกเนี่ย ครับ นะครับซึ่งก็คงจะไม่ย้ายเพื่อนเข้ามาก่อนถึงเดือนตุลาหรอกนะครับเพราะว่า
ถ้าเขานะครับไปย้ายแม่ทัพภาคที่ 4ซึ่งจะเป็นเรื่องใหญ่มากนะผมก็เชื่อว่าการขอโทษของแม่ทัพภาคที่ 4ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของนายกรัฐมนตรีนะครับก็สมแก่เหตุแล้ว และหลังจากขอโทษก็ผมว่าเสียงมันก็เบาบางลงมาพอสมควรกันในระดับหนึ่งคือปกติแล้วเนี่ยนะครับคนที่มีอำนาจมักจะไม่ค่อยเปล่งวาจาการกล่าวคำขอโทษเรื่อง3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะครับคนขอโทษคนแรกคือพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นะครับซึ่งเป็นนายกต่อจากคุณทักษิณเนี่ยแต่ว่าหลังจากนั้นการเปล่งวาจาของนักการเมือง หรือแม้กระทั่งคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบยากเหลือเกินในกรณีนี้เนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับถ้ารัฐเนี่ยนะครับมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนสอบสวนโดยไม่ละเว้นกันเราก็ได้เห็นว่าเจตนาที่แท้จริงนั้นต้องการอะไรกันแน่เพราะระดับนี้เนี่ยนะครับย่อมที่จะรู้ว่ากล้องทีวีวงจรปิดอยู่ตรงไหน ใช่ฮะ สองเนี่ยจะตัดกล้องตรงไหนก็ได้หลายกรณีนะเขาสามารถเนี่ยนะครับที่จะตัดกล้องนะครับ ที่สีน้องบอกว่าอยู่ดีๆกล้องดับหมดตลอดทางก็ได้ นะครับก็คือล็อกได้หมด แต่ว่าเจตนาพิเศษต้องการให้เห็นรถอ่ะอันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องปกตินะคือผมมองดูว่าเป้าที่แท้จริงนั้นเนี่ยจะอยู่ที่นะครับผมไม่เดี๋ยวหาข้าวข้างใครก็อีกนะผมมองดูว่าแม่ทัพภาคที่ 4คนนี้น่าจะไปเหยียบอะไรนะครับสร้างความไม่สบายใจให้กับกลไกตรงนั้นหรือเปล่าเพราะดูมันแปลงๆนะครับผมไม่รู้ว่าคือผมคือถ้าผมในชีวิตถ้าไม่เคยเจอเขาเนี่ยนะครับแม้ว่าคุยกันไม่กี่ชั่วโมงแต่เราเห็นว่าทัศนะเนี่ยและการวางตนวางตัวคือถ้าเป็นคนบ้าอำนาจเนี่ยนะครับแล้วก็คิดว่าตัวเองจะไม่ปลอดภัยไปไหนทีมคอฟเวอร์ต้องเต็มหมดไอ้นี่ติดตามคนเดียวมีท่านกับผู้ติดตามคนเดียว คนเดียว 2 คน ถูกต้อง ในพื้นที่ ถูกต้องก็ผมก็เชิญนั่งคุย แต่ว่าเนี่ยนะครับเป็นความบังเอิญแต่ทีนี้ผมก็มองว่านะครับเมื่อขอโทษกันแล้วสิ่งที่สำคัญเนี่ยนะครับคือต้องนัดพูดคุยเจรจานะครับเคลียร์ใจ เช่นผู้นำศาสนาหรือองค์กรต่างๆ ที่เรียกร้องให้ออกจากพื้นที่เนี่ยนะครับก็ต้องนัดเคลียร์ใจแล้วก็พูดเปิดใจกัน แล้วก็ร่วมกันหาทางออก เพราะนี่นะครับถ้าทัศนะเอาแม่ทัพคนนี้ออกมาแล้วแม่ทัพคนใหม่เข้าไปนี่นะครับปัญหามันก็ไม่จบนะสำคัญที่สุดก็คือเอาตามที่รัชกาลที่ 9ท่านตรัสเอาไว้เข้าใจเข้าถึงพัฒนานั่นแหละมันต้องทำความเข้าใจกันก่อนเพราะระยะเวลาอย่างไรตุลาเขาก็ต้องไปแง่ๆอยู่แล้วนี่นะครับผมก็วาดหวังว่าการทำความเข้าใจที่จะมีการนัดหมายอะไรกันนั้นเนี่ยมันจะได้เกิดประโยชน์ว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนอย่างไรแต่หลังจากการขอโทษมาแต่3 สมาคมก็ยังยืนยันว่าท่านต้องย้ายออกอย่างเดียวเพราะฉะนั้นทำความเข้าใจกันตรงนี้น่าจะช่วยได้คุยกันมิฉะนั้นเนี่ยนะครับทัศนคติในพื้นที่เนี่ยต้องยอมรับมันเบาบางไปมากแล้วนะครับสมัยก่อนอย่างกับเมืองสงครามอย่างอัฟกานิสถานอย่างกับอิรักสมัยก่อน ปัจจุบันเนี่ยนะครับลงไปก็เหมือนกับจังหวัดอื่นๆใช้ชีวิตตามปกตินะครับถ้าไม่มีระเบิดไม่มีอะไรกันก็แทบไม่มีปัญหาอะไรก็เหมือนจังหวัดอื่นๆในประเทศไทยไม่มีภาพความน่ากลัวนั้นให้เห็นแล้วที่ผมไปลงมาไม่กี่วันนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็วาดหวังกันว่าอย่างไรก็ตามผมก็เชื่อว่าเอาเขาออกไม่ง่ายนะครับแต่ว่าการปรับความเข้าใจการจูนกันนั้นเนี่ยมันจะง่ายมากกว่าเรื่องของความเป็นไปได้แล้วอำนาจพรบนะครับว่าด้วยการจัดการในกระทรวงกลาโหมเนี่ยอำนาจก็ไม่ได้ให้อยู่ที่นายกรัฐมนตรีนะครับเพราะฉะนั้นทั้งรัฐมนตรีว่าการก็1 เสียงปลัดก็1 เสียงแม่ทัพนะครับผู้บัญชาการฐานสุดอีก4 เสียงยังไงก็ตามเนี่ยเขาก็ยึดหลักกันอยู่แล้วรัฐบาลได้ตำแหน่งเดียวปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับที่เหลือแต่ละเหล่าทัพเนี่ยเขาก็จัดการเขาเองงั้นแสดงคุณตู่มองว่ามีโอกาสที่มันไม่บานปลายสามารถทำความเข้าใจกันได้ปัญหาว่าจะเลือกแบบไหนเลือกแบบบานปลายก็ได้เลือกแบบมีเรื่องก็ได้เสนงมองไงในประเด็นนี้แน่นอนเราไม่อยากให้เกิดความรุนแรงหรือความบานปลายคนไทยด้วยกันนะคือท่านแม่ทัพไม่ได้ย้ายหรอกก็เดี๋ยวก็จะหมดแล้วกันยาในแล้วอาจจะไปเติบโตที่ไหนอะไรยังไงกันแล้วแต่นะครับเล็กปีนมั้งนะทีนี้สิ่งที่เราก็ต้องมองก็คือว่าถึงเวลานี้เนี่ยต้องมาทบทวนนิดนึงเพราะว่าตัวของท่านแม่ทัพท่านก็ย้ายไปใหม่จะไม่ชินพื้นที่พิเศษเป็นเรื่องของการต่อสู้ทางการเมืองถ้าว่าตามต้นทางของเรื่องของการต่อสู้กับเรื่องความแบ่งแยกดินแดนต้องเซอร์โรเบิร์ตทอมสันข้อที่1เขาบอกว่าคุณต้องเอามวลชนให้ได้ดังนั้นคุณต้องทำประชาชนกลับมาไว้ใจคุณให้ได้โรงเรียนปอนอตาธิกาอะไรทั้งหลายเนี่ยต้องกลับมาไว้ใจคุณเป็นหน้าที่ของท่านแม่ทัพหรือท่านอาจจะเฟดเท่านี้ทำได้แต่ผมคิดว่าถ้าเป็นผมเป็นแม่ทัพพลาดแล้วเนี่ยคุณต้องลงไปเผชิญหน้าไม่ใช่หลบถ้าเป็นผมนะส่วนตัวนะอันที่1อันที่2คือคุณยึดกฎหมายให้ได้
เมื่อยึดกฎหมายปั๊บคุณต้องกำชับคนข้างใน ว่าให้อย่าให้เกิดเรื่องนี้อีก แล้วก็ไปตามดูมีความกระตือรือร้นในการไล่ตาม ช่วยตำรวจไล่ตาม อย่าปล่อยตำรวจอย่างเดียว แสดงออกมาได้ผมอยากจะจัดการไอ้เนี้ยก็คือวิธีการที่จะทำให้ทุกคนมั่นใจใช่ไหมนั่นคือหลักการคร่าวๆที่ว่าไปจะต่อสู้ แล้วสิ่งที่เราจะต้องไปพูดกับคนในพื้นที่อีกนิดหนึ่งซึ่งก็ ครับ ฝากไว้เลย ครับ ว่าไปดูกฎบัตรสหประชาชาติข้อ1ข้อ2นะแล้วก็มติสมัชชาใหญ่สหประชาชาติ 1514 กับ 1541 ปี 03 ครับ เขาบอกไว้ว่าประชาชนเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะแสดงออกเรื่องเจตจำนงในการกำหนดใจตนเอง แต่คุณไปไล่จับเขาจับเด็กนั่นแหละเขาให้ปล่อยให้หมดถ้าคุณไปไล่จับถ้าคุณอยากจะแปลว่าคุณอยากจะออกจากสมาชิกไอ้สหประชาชาติอย่าไปทำแล้วไปไล่ดูอีกทีเขาบอกว่ามณฑลปัตตานีเป็นเขตภายใน ไม่ใช่แบบไทยบุรีกรันตันเนี่ยเขาเป็นกระดอกไม้เงินดอกไม้ทองอ่ะอันนี้เป็นส่งภาษี ดังนั้นแยกไม่ได้สหประชาชาติไม่ยอม ดังเรื่องนี้จบบอกประชาชนเยอะๆเขาจะได้รู้จะไปยิงกันทำไมก็ห้ามแยกอ่ะยิงกันทำไมอ่ะถ้าอยากยิงก็ไปจัดกองกำลังมาสู้กันก็หมดเรื่องซึ่งเขาไม่มีทางทำได้ เรื่องนี้ไม่ค่อยมีใครเข้าใจฝากท่านแม่ทัพไปพูด ให้คนเข้าใจเปิดตำราดู คุณตู่เมื่อสักครู่นี้พูดเนี่ยผมจับใจความถูกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจถ้าผิดแก้ผมด้วยนะครับบอกว่าเหตุการณ์ของการยิงสสกมลศักดิ์เนี่ยคือมันไปเชื่อมโยงกับแม่ทัพภาคที่ 4 ใช่หรือไม่ คือเขาก็ปฏิเสธนะครับแต่ว่าวิธีการปฏิเสธแบบทหารนะบอกถ้าเป็นเขาลงมือเองไม่รอดหรอก อ่า นะครับ แต่ว่าคนฟังแล้วรู้สึกไม่ดีใช่ไหมทั้งที่จริงเขาก็ปฏิเสธว่าเขาไม่เกี่ยว แต่ว่าปัญหาก็คือว่า การที่อดีตนาวิกซึ่งไปทำหน้าที่รปภให้กับ UN เนี่ยนะครับซึ่งเป็นจิ๊กซอว์สำคัญเนี่ยนะครับไอ้นี่ก็มันมีเรื่องอะไรที่มันน่าสงสัยกันเต็มไปหมด มันหนีไม่ได้ นะครับเพียงแต่ว่าก็เป็นภาระหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่ต้องเอาเนี่ยนะครับว่าสาเหตุที่แท้จริงออกมา แล้วถ้าสมมุติเกิดตามคนนี้ไม่ได้ทำยังไงตามคน ผม นี้ ว่าก็ ไได้ ต้องขยายผลนะครับ แล้ว อย่างไร มันจะจบ ไอ้ที่จับกันได้เนี่ยนะครับก็ต้องขยายผลกันอย่างไร แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดนั้นเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์มันก็ดีมามากแล้ว ผมก็เคยเสนอในที่ประชุมสภาว่า เอาแค่กลับไปก่อนเนี่ยนะครับเหตุการณ์ปล้นปืนที่ปีเหล็งอะ ฮะ นะครับเอาสภาพบ้านเมืองให้กลับไปถึงจุดนั้นนะครับแล้วก็เริ่มต้นกันอย่างก็ว่า เพราะว่าตลอด 22 ปีเนี่ยประชาชนทหารข้าราชการ มันรู้กันหมดแล้วว่าอะไรเป็นอะไรนะมันนานมากนะมันห่วงชีวิตคนนะ22 ปีนานนะถ้าเป็นคนก็เลยเกณฑ์ทหารมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมเองก็มองเห็นว่า ณขณะนี้กรณีนี้นะครับก็ควรที่จะมาสร้างความเข้าใจ ผมว่าแม่ทัพภาคที่ 4 ต้องไปประชิญ โอเค นะครับกับคนที่ไม่สบายใจกับตัว นั่นคือส่วนของแม่ทัพภาคที่ 4 ฮะ แต่ว่าเหตุการณ์รอบสังหารนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองหมายถึงว่าการเมืองอื่นๆเหรอทำไมต้องไปเกี่ยวกับ มันแปลกไง โอเค ผมบอกว่าที่บอกว่ามันเจตนาที่น่าสงสัย โอเค แม้กระทั่งการเลือกผู้แทน คือเขาอาจจะยิงผู้แทนคนอื่นก็ได้นะเห็นไหมเพราะฉะนั้นตั้งแต่การเลือกเป้าและไม่ประสงค์จะเอาชีวิต ถ้าหมดสเป็นประธานรู้สึกจะเป็นประธานสิทธิมนุษยชนมั้งในสภาผู้แทนนะก็อาจจะมีการเกี่ยวข้องในพื้นที่มากหน่อย อาจจะไปขัดแข้งขัดขากันเราไม่รู้ไง ท่านเดินเรื่องของสิทธิมนุษยชนค่อ ใช่ นข้าง เข้าใจว่าอย่างนั้นเข้าใจว่าอย่างนั้นทีนี้ถ้าจะเกิดเรื่องแบบนี้น่ะสุดท้ายคุณต้องไปหาคนนั้นให้เจอ แล้วก็อย่าถัดไปเป็นแพะ ถ้าไม่ใช่แพะเนี่ยจบ แล้วถ้าไม่เจอผมถามคำถามเดียวกันกับคุณตู่ ถ้าไม่เจอเนี่ยคือคนตั้งข้อสงสัย มันจบได้ไหม ไม่คนจะคิดถอยไปเลยตั้งแต่ท่านทนายสมชายนีระบายจิตเลย ไล่ไปเลยว่าภาครัฐเนี่ยใช้กำลังกับประชาชน คุณต้องเคลียร์เรื่องนี้ หรืออย่างน้อยสุดท่านแม่ทัพต้องออกมาเรื่องของปอนอนเนี่ยให้เบาหน่อยก็คือท่านออกไปบอกว่าปอนอนเหมือนอยู่ในซอยทั้งซอยแล้วมีนักเลงอยู่คนหนึ่งคุณบอกทั้งซอยเป็นนักเลงหมดไม่ได้คุณต้องไปไล่ดูและสิ่งที่ไล่ดูก็คือไปดูวงเงิน ครับ เพราะว่าเวลาเขาสังกัดคือเขาบริจาคมาเนี่ยเขาบอกว่าให้เด็กและเยาวชน คุณก็เพียงแต่ให้ทุกคนเนี่ยแสดงสิหลักฐานว่าคุณไปให้เด็กเท่าไหร่ให้เยาวชนเท่าไหร่แล้วคุณเอาเข้ากระเป๋าเท่าไหร่มันก็จะจบไปมันก็ไม่เกิดปัญหาเรื่องว่าเอาเงินไปใช้ทางอื่นเรื่องต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ต้องสงสัย แต่เนื่องจากคุณจับไม่ได้เร็วพอจับไม่ได้เร็วปั๊บสิ่งที่ตามมาก็คือว่าคุณจะไปจับคุณต้องสงสัย ซึ่งมันจะกลายเป็นผิดตัว โอเค เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจแหละเพื่อที่จะไปจับมาให้ได้ แล้ว เพื่อ ต้อง จะไขกุ ไอ้ ญแจ คณะลงมือต้องการสร้างหลักฐานให้เห็นด้วย ซึ่งถ้าเอาจริง ๆทำได้จับได้ ก็เจตนาอยู่แล้ว จับได้ คุณหารถที่ไหนมาก็ได้นี่เจตนาเนี่ย อ่ะ ต้องการสาวราวเรื่องด้วยเอา คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ครั้งนี้นะฮะท่านนายกรัฐมนตรีก็ขนทีมงานระดับรัฐมนตรี แล้วก็ผบ.เหล่าทัพเนี่ยไปเต็มลำเลยนะขึ้นเครื่องบินไปก่อนหน้านี้นะคุณผู้ชมครับลงพื้นที่ไปเพื่อที่ไปทำความเข้าใจในพื้นที่นะฮะคุณผู้ชมครับนั่นเป็นเหตุการณ์นะที่เกิดขึ้นนะฮะ
แต่มันมีเหตุการณ์ต่อเนื่องจากที่ท่านนายกเดินทางไป แล้วก็ท่านไปที่ชุมพรด้วยปรากฏว่ามันเกิดเหตุการณ์บนเวทีงานวันไหลที่จังหวัดชุมพรจนทำให้คนตั้งข้อสงสัยกับภาพลักษณ์ของท่านนายกรัฐมนตรีกับสิ่งที่ท่านพูดออกมาบนเวที เดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังทั้งสองท่านวิเคราะห์กันนะครับแหมท่านสะบัดบนเวทีซะด้วย พักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ ฉลองครบรอบ 5 ปี ถกไม่เถียงแฟนรายการตัวจริง ห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียม คุ้มสุดๆ เพียง 799 บาท คุณจะได้รับไอเทม 4 รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผม ถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพรอุ้ยอันโอสถรุ่น Limited Edition และ 4. สติกเกอร์เซ็ตสุดกวน เอาไปแปะให้สะใจ สั่งซื้อด่วนวันนี้ส่งฟรีได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย ช้าหมดอดแน่นอน น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียว ยามี ในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไป น้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่ง พี่คิดดี เราร้องเพลงไม่ได้ แต่เรายังเต้นได้นี่นา และลำดับต่อไป ขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับ น้องฝันดีจะทำอะไรน่ะ เธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอ ให้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยม พร้อมกับเพื่อนๆของเธอ ด้วยความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งทำให้น้องฝันดีได้รับรางวัลไปครอง และที่สำคัญที่สุด เธอยังได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าอีกด้วย เมื่อแผนหนึ่งไม่สำเร็จ เราก็สร้างแผนใหม่ได้เสมอค่ะ อย่ายอมแพ้นะครับ จำไว้นะคะเด็กๆ ทุกปัญหามีทางออกเสมอ ขอแค่เราไม่ยอมแพ้ ดูนิทานย้อนหลัง อ่านอีบุ๊กสนุกๆ ทำตารางเรียนออนไลน์ฟรี ค้นพบโลกแห่งจินตนาการไร้สิ้นสุดได้ที่ herodigital.com/kidsfun แล้วเจอกันนะ น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักกัน สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลต I Herb You Sugar Free ชุ่มคอมีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิดกลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมอยู่กับคุณตู่จตุพรแล้วก็เสโหนนะครับคุณผู้ชมครับท่านนายกรัฐมนตรีนะก็ขนรัฐมนตรีนะลงพื้นที่ไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้นะก็ถูกมองว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็ใช้บารมีของนายกรัฐมนตรีในการออกหน้าขอโทษ เพื่อที่จะลดอุณหภูมินะครับความโกรธแค้นของมวลชนที่เกิดขึ้นทางภาคใต้คุณผู้ชมครับแทนการที่จะไปย้ายท่านแม่ทัพภาคที่ 4 ออกจากพื้นที่ไม่แน่ใจว่าเสโหนมองประเด็นนี้ยังไงครับในการที่ท่านนายกลงไปแล้วพร้อมรัฐมนตรีหลายท่านเลยนะฮะแล้วก็ยังมีอดีตแม่ทัพภาคที่ 4 ด้วยนะครับรัฐมนตรีคมนาคมนะรัฐมนตรียุติธรรมลงไปหลายท่านเลย คือเรื่องนี้เป็นการไปช่วยแก้ไขปัญหาแหละกับความรู้สึกที่ไม่ดีระหว่างภาครัฐกับประชาชน ซึ่งถือว่าถูกต้องแล้วล่ะเท่าไปเพียงแต่ว่าสิ่งที่ท่านนำไปเนี่ยคือระดับนโยบายปัญหาจริงๆเนี่ยคือต้องสร้างความปลอดภัยในพื้นที่ให้ได้ซึ่งเป็นระดับปฏิบัติไงเหมือนคราวที่แล้วนู่นน่ะที่ท่านลงไปที่มันมีเรื่องว่าเขาทำอะไรได้ยังไงทำไมไม่มีข่าวเลยแหละข่าวกรองก็อ่อนอยู่ใช่ไหมข่าวนี้ก็เรื่องภาษาที่พูดอีกนะคือในพื้นที่เนี่ยค่อนข้างจะเหมือนกับไปลบต่อสู้มานานมั้ง22 ปีนี้นะมันก็เลยอ่อนๆไปค่อยๆล้าไปอะไรสักอย่างความเอาจริงเอาจังในเรื่องความคิดความเห็นต่างๆเนี่ยมันนโยบายยุทธศาสตร์ไม่ค่อยมีท่านไปก็โอเคแล้วล่ะแต่ว่าสมมุติว่าเรื่องของตาดีกาเนี่ยนะเราคุณบอกว่าเอากรมศึกษาไปทำอะไรไม่ได้หรอกแต่คุณต้องไปดูเรื่องของการส่งเงินเข้ามาแล้วก็แยกให้พวกเราคนของพวกปน.ที่ดีไม่ดีแล้วปน.เดี๋ยวนี้ดีนะเพราะเขาเรียน2 ภาษาแล้วเรียนภาคพื้นฐานแล้วนะเขาปรับตัวมาเยอะแล้วล่ะแต่ไอ้ที่มันซ่อนอยู่ก็มีไม่ใช่ไม่มีดังนั้นก็ต้องไปหาให้เจอไงแต่มันกรมศึกษาไปก็ทำไม่ได้ก็ได้แต่ภาพใหญ่ๆว่าอย่าลืมสนับสนุนแล้วก็จบแต่มันก็ดีกว่าไม่ทำอะไรท่านนายกไม่ต้องการที่จะหักหาน้ำใจของกองทัพนะคุณตู่ผมว่าก็คือนายกเนี่ยเขาต้องแก้ความรู้สึกทั้งสองส่วน
ก็คือส่วนในของประชาชน ครับ หรือแม้แต่ก็ส่วนในของกองทัพเอง ครับ จะต้องสร้างความสมดุลบาลานซ์ในเชิงของอำนาจ เพราะฉะนั้นก็ความที่เป็นคนอะไรที่ง่ายๆนี่ก็เริ่มต้นนำกล่าวคำขอโทษ ครับ และผมก็ดูรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเขาก็น้ำไม่เต็มแก้วแม่ทัพภาคที่สี่ก็น้ำไม่เต็มแก้ว เมื่อน้ำไม่เต็มแก้วทั้ง3คนก็ขอโทษ เพียงแต่ว่าสิ่งที่ต้องทำก็คือการสร้างความเข้าใจพูดคุย ผมว่าคุยกันได้นะครับเรื่องราวมันเดินมาไกลถึงขนาดนี้ ความจริงก็คือภายใต้สถานการณ์ประเทศที่กำลังยากลำบากเนี่ยผมว่านี่นะครับอย่างไรไม่มีอะไรก็คือการเปิดหัวใจคุยกันนะและก็คุยกันอย่างตรงไปตรงมา นั่นจะเป็นทางที่ดีที่สุด ท่านแม่ทัพภาคที่ 4 ออกมาขอโทษนะครับกับกรณีที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมครับเรื่องของการพาดพิงถึงปน.แล้วก็คำพูดถ้าเป็นผมไม่รอด ความหมายคือถ้าเป็นกรณีของสสกมลศักดิ์ คือต้องการปฏิเสธให้สุดตัว ว่าถ้าเป็นผมมันไม่รอดหรอกความหมายนั่นคือความหมายของท่านนะคือปฏิเสธส่วนตัวนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่านบางช่วงบางตอนหน่อยไหมฮะตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวให้พี่ตู่มองว่า อันนี้คือการยอมรับผิดจากใจจริงหรือว่าถูกใบสั่งมาให้ยอมรับผิด ครับ ฟังครับ อย่างนี้ก่อนนะครับก่อนอื่นต้องขอโทษพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปที่อาจจะเป็นเพราะการสื่อสารของผมที่ทำให้พี่น้องไม่สบายใจ โดยเฉพาะกรณีโรงเรียนปน.โรงเรียนศาสนาแต่ผมยืนยันว่ากองทัพภาค 4 ส่วนหน้าโดยฐานะผมเป็นผู้อำนวยการผมมีความตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหาให้เกิดสันติสุขใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เราดำเนินการผมยืนยันตามนี้ครับ ผมว่าเรื่องปิดหมายเนี่ยมันเป็นเรื่องความเห็นส่วนตัวอันนี้ผมว่าเราอย่ามาพูดถึงก็เลยมันเป็นเรื่องที่มันผ่านไปแล้วนะครับ แล้วก็ท่านก็ขอโทษแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ให้อภัยกันได้เราคนไทยด้วยกันนะครับ ขอให้ท่านมีกำลังใจในการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน อย่างที่ผมเรียนไปนะครับว่าประเด็นนี้มันแบ่งออกเป็น2ฝ่ายนะฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าจะขอโทษทำไมอีกฝ่ายหนึ่งบอกเฮ้ยคุณพูดอย่างนี้มันไม่ได้นะคุณจะต้องรับผิดชอบมากกว่านี้ออกจากพื้นที่มันกลายเป็นบอกว่ามัน2ฝั่ง2ฝ่ายแบบชัดเจนเลยนะแต่คุณตู่มองวิเคราะห์ภาษากายของท่านหน่อยฮะว่าท่านออกมานี่คือผมว่าแม่ทัพภาคที่ 4เขาเข้าใจสถานการณ์ครับรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมก็เข้าใจสถานการณ์เพียงแต่ว่าน่าเสียดายว่ารัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมท่านควรจะปล่อยให้แม่ทัพภาคที่ 4ได้ตอบประเด็นเรื่องตอนปิดไมค์พูดถ้าเป็นผมก็ไม่รอดคือในเรื่องนี้ท่านมาตอบแทนไม่ได้แล้วท่านก็ต้องมาพูดสุดท้ายให้สิ้นกระแสความ เพราะว่าที่แม่ทัพภาคที่ 4พูดขอโทษกรณีโรงเรียนปน.เห็นไหมคือผมมองดูว่านี่นะครับพอสถานการณ์ทุกคนต่างก็รู้22ปีที่ผ่านมามันมีความตึงเครียดมันมีความอ่อนไหวนะครับและมีประเด็นอะไรกันมากมายเมื่อปีทัก2543-44เนี่ยผมไปปราศัยที่สังกัดชายแดนภาคใต้นะครับจัดที่โรงแรมคนนั่งนิ่งเลยพูดผมเข้าใจผมพูดดีแต่สักพักพอล่ามขึ้นไปเนี่ยคนเฮ้แสดงว่าเขาฟังผมไม่รู้เรื่องเลยเห็นไหมคือคนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับก็สื่อสารภาษาไทยกันได้แต่คนรุ่นเก่านั้นเนี่ยพูดภาษายาวีกันเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นภาษาอัตลักษณ์ทางความรู้สึกต่างๆนั้นเนี่ยมันเป็นความอ่อนไหวมากนะข่าวลือนี่ไปได้เร็วที่สุดนะครับและต้องยอมรับความเป็นจริงว่ากรณีตากใบคือเซสบ้าย้อยนะครับเป็นบาดแผลที่มันร้าวลึกเพราะมีอะไรมาสะกิดแผลนิดเดียวเนี่ยมันไปไกลเลยนะครับจากการที่รัฐไทยเนี่ยไปปฏิบัติเนี่ยนะครับอย่างไม่ใช่มนุษย์เนี่ยในหลากหลายกรณีพื้นที่เนี่ยเพราะฉะนั้นผมก็บอกว่ามันเหมือนคนที่มันสถานการณ์มันมีปมในหัวใจอยู่แล้วพอไปสะกิดก็ความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจมันก็เกิดมาเสนงคิดไงให้กับการออกมาขอโทษของท่านคือต้องทำดีอยู่แล้วจะเป็นออกมาแต่ว่าสิ่งที่ท่านจะต้องกลับไปเป็นบทเรียนก็คือว่ากับประชาชนเนี่ยเมื่อเป็นทหารคุณจะคิดเรื่องการสังหารประชาชนไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นจากใจคุณหรือจากสมองคุณต้องไม่มีเลยไม่มีคำนี้เลยอย่างของฝรั่งนี่ก็ฝึกมาเลยบินไปแล้วเห็นมีพลเรือนไม่มีอาวุธอยู่ปั๊บก็บินกลับเลยเรื่องนี้ต้องฝึกกันใหม่คุณต้องแปะคุณต้องไม่มีความคิดเลยหัวใจก็ต้องไม่มีด้วยนั่นอันตรายฝากไว้เรื่องเดียวคุณผู้ชมไปที่ออนไลน์ของเรานะสแกน QR Code ตอนนี้ครับไปที่เทโรดิจิทัลใน YouTube นะ Facebook ถมพิเถียรเดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อนะครับนายกรัฐมนตรีของเรานะครับอยู่บนเวทีที่จังหวัดชุมพรนะครับแล้วก็ได้สะบัดคำว่าถุยออกมาบนเวทีฮะก็กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างยิ่งนะทั้งสองท่านมองในประเด็นนี้ไงรวมถึงสหรัฐอเมริกานะครับที่ตอนนี้การบอกว่าหยุดยิง2 อาทิตย์
กำลังจะใกล้จบแล้วนะครับ แต่ก็ล่าสุดก็ไปถล่มเรือสินค้าของอิหร่านด้วยนะครับ แล้วสันติภาพมันจะเกิดขึ้นหรือไม่ทางตะวันออกกลาง เจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงทางทีวีขอบคุณทั้งสองท่านก่อนนะครับเจอกันในออนไลน์ครับถกไม่เถียงครับสวัสดีครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เลือกสิ่งที่ใช่ ตอบโจทย์ชีวิตที่ชอบ Star Air Air Solar Hybrid ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และระบบอินเวอร์เตอร์ช่วยเซฟค่าไฟได้สูงสุดถึง 60% ให้ชีวิตง่ายและประหยัดมากยิ่งขึ้น เลือกสิ่งที่ใช่ ของแต่ทำไมอิสราเอลมันยิงเข้าเลบานอนกลาง อันนั้นก็ถือฮิซบอลเลาะห์ก็ถือฮิซบอลเลาะห์ นี่ก็มีข้ออ้างไปเรื่อยอ่ะ คุณก็ต้องทำแหละคือต้องว่านไป แต่พลเรือนเสียชีวิตมี อยู่ที่คุณยิงเป้าหมายนั้นหรือเปล่า แล้วก็ฝ่ายก่อการร้ายเขาก็จะเอาเด็กเอาผู้หญิงมาเป็นโล่อีกเหมือนกัน คือมันพอทั้งคู่ ก็ไม่มีกติกาพอถึงเวลาเอาเข้าจริงๆอ่ะถึงวิกฤตสงครามก็ไม่มีกติกา ไม่ค่อยเคารพกติกา คือคุณจะเคารพไม่เคารพเนี่ยแต่เราต้องเคารพไว้ก่อน คุณจะเป็นคนไหนก็ตาม เราต้องเป็นคนแบบนี้ไว้ก่อน จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นไว้ก่อน เอาคุณผู้ชมทักทายกันเข้ามาได้นะครับในออนไลน์ของเราตอนนี้นะครับไมค์ออนแล้วถูกต้องไหมฮะทีมงานเดี๋ยวใช้เวลาจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะคุณจตุพรกำลังกลับเข้ามานะครับ ที่สหรัฐเขาไปทำถล่มเนี่ยคือเขาจะปิดกั้นอิหร่านไม่ให้ได้เสบียง ปิดกั้นการส่งได้เงินคุณส่งออกน้ำมัน ปิดกั้นการขนของเข้าไป เพื่อจะบอกว่าหลังจากพ้นวันที่ 21 เนี่ยนะคุณจะโดนปิดกั้นทั้งเตหะรานนี่คือหลักการ ถ้าปิดกั้นทั้งเตหะรานก็ คุณก็ ดูว่าเขาจะอยู่ได้นานแค่ไหน ใช่เหมือนกับปิดล้อมเมือง แล้วพอข้างนอกเนี่ยไม่ถูกบล็อกไว้เนี่ยมันจะลุกคือได้เขาเปิดโอกาสให้นี่เป็นวิธีการคิดของไอ้กัน อันนี้น่าสนใจนะในประเด็นนี้ให้เซนโน ใช่ก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เพิ่มเติมกันหน่อย แต่สำเร็จหรือไม่อีกเรื่องนะ แล้วก็เราเห็นว่าตัวของทหารกับตัวฝ่ายการเมืองก็พูดคนละภาษาเพราะเขาไม่ได้ไปด้วยกันแต่แรกแล้วตอนนี้มันเริ่มปริออกมาทุกที โอเคเอายังครับทีมงานพร้อมหรือไม่เอาละฮะถ้าพร้อมแล้วเราจะไปกันเลยพร้อมครับ 5 4 3 2 กลับมากันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับเราไลฟ์กันอยู่นะฮะทางเทโรดิจิทัลใน YouTube นะครับ Facebook ถกไม่เถียงคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะฮะคอมเมนต์กันเข้ามานะครับวันนี้อยู่กับ2ท่านนะฮะแกนนำคณะหลอมรวมประชาชนครับคุณตู่จตุพรพรหมพันธ์นะครับรวมถึงท่านอดีตรองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะฮะหรือว่าสมชก็คือท่านพลโทพงศกรรอดชมพูหรือเสโหน่งนะครับเราวิเคราะห์กันอยู่นะครับกรณีของทางด้านของภาคใต้นะฮะกรณีเริ่มต้นจากสสกมลศักดิ์แล้วก็ไปถึงแม่ทัพภาคที่4นะครับจนไปถึงนายกรัฐมนตรีแล้วนะตอนนี้นะฮะท่านก็ลงไปทางภาคใต้แล้วสุดท้ายก็ไปที่จังหวัดชุมพรด้วยปรากฏว่ามันเกิดภาพเหตุการณ์บนเวทีนะซึ่งเราก็ไม่คุ้นชินนะฮะกับคนที่อยู่ในตำแหน่งสูงขนาดนี้ของประเทศแล้วก็จะใช้วาจาแบบนี้แต่เข้าใจว่าท่านอาจจะพูดในความแบบอยากจะให้กินใจของประชาชนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะโดยคุณผู้ชมแล้วไปชมคลิปบางช่วงบางตอนไหมกับบนเวทีกับคุณอนุทินชาญวีรกูลครับ โอเคทุกอย่างเขาบอกหมดแล้วว่าวันนี้งานวันนี้มีเพื่อทำอะไรใช่ไหมอยากฟังผมอ่านไหมโอ้โหรัฐบาลให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวเป็นอย่างยิ่งเพราะเราตระหนักดีว่าการท่องเที่ยวนั้นเป็นวิถีทางวัฒนธรรมและกลไกทางเศรษฐกิจทุยโธ่เอ้ยมาเจอพี่น้องแบบนี้ไม่ต้องอ่านพูดจากหัวใจโอเค อย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมครับก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะฮะไม่รู้จะมองมิติมันมองได้หลายมิติเอานะแต่มองมิติ มองมิติของท่านนายกก็อาจจะเข้าใจว่าเนี่ยท่านอยากจะพูดจากใจอ่ะนึกออกไหมฮะก็ไม่ต้องมีหรอกสคริปต์นู่นนี่นั่นแต่เผอิญท่าน
ถุยในบนเวทีมันก็สะดุ้งเหมือนกันนะก็ตกใจเหมือนกันนะไม่แน่ใจว่าทั้งสองท่านมองในประเด็นนี้อย่างไรนะครับ มองหน้ากันแล้วก็บอก ถามใครก็จะได้ตอบกันถูก เสนงเสนงก่อนเสนงก่อน อันนี้มันเทคนิคการหาเสียงคือท่านกำลังมือหาเสียงอยู่นั่นแหละ ยังหาเสียงอยู่แล้วต ก็ อนนี้ นี่ไงดูสิวิธีการเนี่ยคือการหาเสียงนั่นแหละแล้วก็ เหมือนคำว่า เป็นมวลชนของท่านท่านก็มีความสุขในการเวลาขึ้นเวทีแล้วอยู่กับมวลชนไม่มีความสุขนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกที่ต้องมามีพิธีการอะไรต่างจะหายไป อันนี้เราความเห็นผมไม่ได้ว่ากันแต่ว่าการถุยนี่มันจะเกินลิมิตไปนิดนึงเอาคำอื่นก็ได้เอาเบาๆอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเวลาหาเสียงมีนะเรื่องแบบนี้เห็นบ่อยๆ นั่นคือหาเสียงก่อนเลือกตั้ง ใช่ถู ถูกต้องไหมฮะ ใช่ มันก็จะมีแบบโอ้โห แล้วท่านก็ เล้าทางเวทีขึ้นมา ท่านก็ติดมาตรงนี้ อันนี้ก็เป็นที่วิจารณ์ได้นะว่าไม่ควรจะถุยออกมาพูดคำอื่นก็ได้ขำ ผมกำลังนึกถึงหัวอกของคนที่เขียนสคริปต์ เขียนซะสวยงามเลย คืออย่างนี้ หัวอกของคนที่เขียนสคริปต์ คือทุกที่เนี่ยนะครับคือประเทศเราเดิมคล้ายๆปกครองด้วยหุ่นยนต์อ่ะพอขึ้นไปเปิดงานหรือว่าเปิดกล่าวคำประชุมสคริปต์เขียนมาอ่านคือนายกเนี่ยถ้านายกไปทำแค่นี้เนี่ยเราก็กำหนดคุณสมบัติอ่านออกเขียนได้ก็พอแล้ว คือไม่ต้องหาความรู้ความสามารถ ทีนี้เนื่องจากว่ามันเป็นงานชื่อมันก็ตรงอยู่แล้ว วันอะไรไหลใช่ไหม วันไหล มันก็ไหลอ่ะ มันก็ไหล วันไหลบางเบิด ทีนี้คนที่เขามาเนี่ยมันก็จำนวนมากเนื้อไหมทีนี้นายกเนี่ยเขาคงจะชินกับสคริปต์กันเต็มทีแล้วแต่ว่าเนื่องจากว่าเขาต้องการอธิบายว่าต้องการพูดมาจากใจใช่ไหมทีนี้การนำเข้าสู่เรื่องมันก็ศิลปะแต่ละคนมันก็แตกต่างกันนะครับนายกก็อาจจะมีความรู้สึกว่าไม่เอาแบบนี้ต้องการจะพูดจากใจนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าถุยออกมาเนี่ยก็ตัวผมว่าเขาไม่ได้คิดอะไรที่ไม่นั่นแต่บอกไม่ต้องการแบบนี้นะครับคนมาขนาดนี้พูดมาจากใจซะดีกว่า แต่ว่าพอสวมหัวโขนนายกคนก็มีความรู้สึกว่ามันนายกถุยได้เปล่าซึ่งความจริงถ้าทั่วไปมันก็เป็นเรื่องปกตินะทีนี้เนี่ยนะครับศิลปะทางการพูดคนมันก็ต่างกันนะครับผมก็เชื่อว่านี่นะครับตอนที่พูดนี่เข้าใจว่าก็เป็นมุกอะนะครับเพราะว่าตอนอ่านแบบให้เห็นว่าอ่านแบบท่องอะเห็นไหมเป็นฟิลอย่างนั้นอ่านยันยาน เจตนา มันอยู่ที่ตัวท่านไงท่านอ่านยานไงแต่ถ้าท่านจะอ่านให้มันเป็นแบบว่า เขาขูดคนที่เขียนมาเขียนมาทำไมเลยเนี่ย ไม่เนี่ยไม่ต้องผมถึงบอกไงหัวอกของคนเขียนน่ะนึกออกป่ะโอ้โหเราอุตส่าห์เตรียมนึกออกป่ะปุ๊บนี้นะเนี่ยแล้ว ก็พอๆกับประวัติผู้วายชนนั่นแหละเคยมีคนชั่วตายสักคนไหมมีคนดีทั้งนั้นแหละที่ตายเคยไปงานไหนไหมเคยพบคนชั่วตายสักคนไหมแต่ก็มีบอกเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนดีสักเท่าไหร่นักแต่เขาก็แต่เขาก็ทำอะไรอย่างนี้ทำประโยชน์อะไรเงี้ยจนกระทั่งอ่านประวัติประวัติของคนตายเนี่ยเมียคนตายบอกลูกไปดูที่เป็นพ่อมึงบอกว่าที่อ่านมา มันดีเหลือเกินทีนี้ผมเข้าใจว่าคงเป็นมุกอะเข้าใจแต่ว่าคือถ้าเป็นคนอื่นก็ไม่เท่าไหร่พอเป็นนายกรัฐมนตรีเข้าเนี่ยแต่ผมว่าก็มองขำขันเหมือนไปแต่คงยังไม่กล้าถุยอีกอะนะครับเพราะว่าอารมณ์ขันคนมีอารมณ์ขันก็ต้องคิดต้องผลิตคำทีนี้เนี่ยนะครับผมก็ว่ารูปแบบอะไรต่างๆเนี่ยคือนอกจากงานนะครับเปิดงานวันไหลต่อไปนี้เนี่ยเวลาผมก็เห็นด้วยนะว่าคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยหรือแม้กระทั่งรัฐมนตรีประเภทอ่านบทเนี่ยพอที่เพียงทำข้อมูลเนี่ยมันคร่าวๆมาถึงเวลามันต้องดั้นสดอ่ะขอบคุณที่พูดประเด็นนี้ครับเพราะว่าผมก็เป็นพิธีกรงานอีเวนต์หลายงานแล้วก็มีรัฐมนตรีหลายท่านในอดีตที่ผ่านมาก็สามารถที่จะนำสิ่งที่เขาเขียนมาแล้วพูดในความรู้สึกความเข้าใจของตัวเอง โดยที่ไม่ได้อ่านแบบลักษณะแบบอย่างที่ท่านอนุทินพยายามจะเพราะว่าข้อมูลส่งมาก่อนแล้วก็อธิบายมันจะได้เป็นธรรมชาติทีนี้เนี่ยนะครับมันกลายเป็นว่าคนที่พูดไปกล่าวคนกล่าวเปิดมันไม่ใช่นายกมันคือคนเขียนสคริปต์แล้วผ่านปากนายกนี่ก็ไหมผมว่าก็ดีต่อไปนี้ก็ปรับวิธีกันนะครับต้องดั้นสดให้มันเพียงแต่ว่าการเริ่มต้นการเริ่มต้นซีเรียสขำเผอิญเพจป๋าต่อยนะฮะท่านก็โพสต์
นะเพจป๋าต่อยท่านก็โพสต์ว่าอย่าหาทำเลยครับ ใครใกล้ตัวนายกช่วยสะกิดเตือนดังๆว่าอย่าหลุดสำเนียงหรือกิริยาแบบนี้อีกมีไหมเรามีโพสต์ของไม่มีใช่แต่ป๋าต่อยเป็นคนเขียนโพสต์มานะผมอ่านแล้วใน Facebook กัน ผ นะ มว่าคงจะไม่ถุยแล้วล่ะ ท่านก็เลยปิดวาจาเลยท่านปิดวาจาเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมครับไปดูภาพกันนิดนึงนะฮะเป็นประธานประชุมที่เมืองทองธานี พอมาถึงงานไปเจอกองทัพสื่อนะครับคุณอนุทินเลยตัดสินใจปิดปากแบบนี้ปิดวาจาทำท่ารูดซิปปากครับนี่อย่างนี้เลยฮะนี่เอาละไม่พูดก็ได้นะครับไม่พูดนะครับคือสื่อก็พยายามสอบถามถึงประเด็นเรื่องของ PM 2.5 ฝุ่น PM 2.5 นะครับท่านนายกก็ตอบเพียงว่าเดี๋ยวไปเชียงใหม่ก่อนนะครับแต่ถ้าพูดถึง PM 2.5 แล้วนะครับคุณผู้ชมครับภาพตัดมาขออนุญาตไปต่อเลยนะฮะไปที่พรรคเพื่อไทยกันหน่อยคุณผู้ชมครับอาจารย์เชนครับอาจารย์เชนของพรรคเพื่อไทยท่านเป็นรองนายกแล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอบนะครับท่านครับดูท่าจะโดนใจประชาชนเรื่องของภาพลักษณ์ของท่านณตอนนี้เป็นนักวิชาการที่เอาแหละที่ท่านบอกใช่ไหมฮะว่าจะดันเรื่องของนวัตกรรมเรื่องของฝีมือความสามารถของคนไทยเนี่ยให้มันเป็นเครื่องจักรในการทำเงินให้กับประเทศซึ่งอาจจะโดนใจประชาชนมากกว่าภาพลักษณ์นักการเมืองแบบบ้านใหญ่หรือเปล่าทุกท่านซึ่งช่วงนี้กระแสของอาจารย์เชนนะฮะคุณผู้ชมก็มาครับมีผลงานที่ตอนนี้เป็นไวรัลโดยเฉพาะที่อาจารย์เชนผลักดันก็คือห้องปลอดฝุ่นครบวงจรเพื่อสู้กับวิกฤตฝุ่น PM 2.5 ที่มาจากฝีมือนักวิจัยไทยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยต้นทุนเพียง 3,600 บาทต่อห้องคำถามตอนนี้คงต้องถามคุณตู่ก่อนเลยนะครับเพื่อไทยกำลังจะกลับมาเป็นพรรคการเมืองที่ต้องเฝ้าจับตาและน่ากลัวอีกครั้งหรือไม่ครับผมว่าเขาเคยทำเรื่องที่มันใหญ่กว่าห้องฝุ่นนะคือหมายความตั้งแต่30 บาททำสงครามยาเสพติดทำหลากหลายเรื่องราวที่ผ่านมานั้นแต่ว่าท้ายที่สุดนั้นไม่สามารถรั้งความนิยมได้สำคัญคือเรื่องจุดยืนทางการเมืองจุดยืนมันเป็นเรื่องจิตวิญญาณนะครับก็คือหมายความว่าถ้าจุดยืนแข็งแรงไม่เปลี่ยนนะครับตั้งแต่ระบาดสัตว์ข้ามขั้วแม้กระทั่งคราวนี้ก็ตามนะครับมันจุดยืนมันแลกกับความสูญเสียความไว้เนื้อเชื่อใจของประชาชนวันที่ผมบอกว่าเขาจะเหลือคะแนนเพียงแค่ครึ่งเดียวเขาได้70 บวกลบคนในพรรคเพื่อไทยหลายคนด่าผมกันนะครับวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นไปได้ไงแต่ท้ายสุดก็เป็นอย่างนั้นดังนั้นเนี่ยนะครับคือตัวอาจารย์เชนเขามีดีอยู่อย่างคือเขาไม่มีเรื่องมีราวกับใครเขาอาจจะโชคดีที่เพิ่งเข้ามานะครับแต่ว่าไอการที่ไม่มีเรื่องแล้วเขาท่วงทำนองลักษณะสร้างสรรค์ก็เป็นจุดขายของเขาแต่ว่าเวลาที่คนตัดสินใจทางการเมืองนั้นเรื่องจุดยืนจะมาเป็นเรื่องหลักอย่างที่ผมบอกว่าเรื่องงานใหญ่ๆก่อนหน้านี้ยังรั้งไม่ได้เมื่อเสียจุดยืนทางการเมืองไปเสนงมองไงครับเห็นด้วยนะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเหมือนงานวิจัยจริงๆมันต้องมีต่อด้วยนะต้องมีวิจัยเชิงปฏิบัติการด้วยคือเอาไปลองลงในพื้นที่ก่อนไอ้นี่มันเป็นห้องแบบห้องแลบทุกอย่างคุมหมดไงแล้วลองไปในบ้านจริงๆธรรมดาได้ไหมสำเร็จไหมอันนี้ต้องลองคือท่านจริงๆก็แนะนำท่านไปทำ2 เรื่องเอาที่อยู่บนเชลฟ์คือบนหิ้งเอามาลงพื้นที่จริงด้วยวิจัยในพื้นที่จริงเอา2 อันเนี่ยมาเทียบกันแล้วก็เสนอความเห็นได้แต่มันยังเล็กไงก็เล็กมันไม่ได้ช่วยให้เพื่อไทยนี่แข็งแรงขึ้นมาได้หรอกยังไม่สามารถยังแต่ว่าคนเนี่ยอาจจะนิยมส่วนตัวของอาจารย์เจนก็แค่นั้นเองแต่วันที่จะทำให้เพื่อไทยแข็งแรงผมว่ายากเพราะไม่มีหลายเรื่องมันไม่ได้เกิดจากไม่ได้เกิดจากท่านมันเกิดจากรอบๆท่านไปสร้างบรรยากาศอะไรแปลกๆทั่วไปหมดใช่ไหมแล้วสุดท้ายเนี่ยเดือนหน้ามั้งที่ว่าผู้นำจิตวิญญาณจะออกมาใช่ป่ะเดือนหน้าข่าวว่าอย่างนั้นสมมุติว่าเป็นงั้นออกมาจริงนะไอ้ทุกอย่างก็จะเทไปตรงนั้นอาจารย์เชนก็จะหายไปในไซลมและแสงแดดเหรอฮะเสนงมองงั้นลองดูสิลองดูสิจริงป่ะข่าวสื่อไปทั้งนั้นหมดละแล้วถ้าก็ทำงานอย่างเงี้ยโอเคก็มีเรื่องของอีเวนท์ที่จะอธิบายเรื่องของงานของท่านงานทางมหาวิทยาลัยงานวิจัยก็ต้องอย่างนี้อยู่แล้วไม่แปลกแต่ถ้าเพื่อไทยเนี่ยกลับมาแข็งแรงเนี่ยยังเป็นคำถามในมุมของเสนงคิดว่าเพื่อไทยจะกลับมาแข็งแรงได้อย่างไรคือจริงๆเนี่ยมันอยู่ในห้องเขาเรียกกันในอ่างเดียวกันระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยคุณสู้กัน2 พรรคคุณสู้กันคุณจะแย่งยังไงภูมิใจไทยได้มาเยอะเพราะว่าเพื่อไทยหายไปดูจำนวนก็ได้เปอร์เซ็นต์ก็เป็นแบบนั้นมันเปอร์เซ็นต์มันอย่างนั้นเลยเป๊ะๆเลยตามตัวเลขเลยบวกลบนิดหน่อยดังนั้นเนี่ยถ้าคุณจะสู้คุณต้องหันไปสู้กับภูมิใจไทยแล้วคุณจะสู้ไหมในเมื่อคุณเป็นรัฐอะไรเรียกอะไรเป็นผู้ร่วมรัฐบาล
คุณต้องเดินตามพรรคแกนนำแล้วคุณจะสู้ได้ไง ไม่มีทางเลย เก็บกระสุนไปเรื่อย แม่ยากเขาถ้าคุณเด่นขึ้นมาคุณก็โดนเขาบี้ไปไม่รอดหรอก ๆ อย่างนั้นเลย ถึงแม้ผู้นำจิตวิญญาณที่จะออกมาใน ก็ท่านก็จะเดินงานของท่านก็เป็นเรื่องส่วนตัวท่านไปเพื่อจะให้กระแสของท่านเนี่ยมาช่วยพรรคแต่เมื่อพรรคไปอยู่ตรงนั้นแล้วมันจะไม่มีผลงานไงทำให้มียังไงมันก็จะถูกรัศมีของภูมิใจไทยกดใช่ คุณตู่มองไงในประเด็นนี้น่าสนใจนะครับ คือความเป็นจริงตอนจัดตั้งรัฐบาลนะครับ 4 กระทรวงที่นั่งว่าการกันเนี่ยกระทรวงอวนี่เล็กกว่าเพื่อนนะก็คือบรรดานักการเมืองเขาขำกันทั้งนั้นนะครับก็คือหมายความว่า1กระทรวงเกษตรกระทรวงศึกษากระทรวงแรงงานและอวถ้าให้เลือกก่อนไม่มีใครเลือกอวทักคนครับใช่ไหมเพราะว่าหลักของมหาลัยนั้นเนี่ยไม่มีอะไรเข้าไปแทรกได้นะครับปกครองยากที่สุดก็คือนักวิชาการปกครองนักวิชาการเหมือนหมอปกครองหมอเมื่อไหร่ก็ทะเลาะกันเมื่อนั้นทีนี้มันก็มีเรื่องนวัตกรรมที่มันเพิ่มเติมอยู่ที่อวซึ่งก็นวัตกรรมก็มีหลายช่องทางที่มันเป็นปัญหาในปัจจุบันนี้เหมือนกันทีนี้พอใช้ช่องนวัตกรรมเนี่ยมันไปละเว้นในหลากหลายเรื่องแล้วก็กลายเป็นปัญหาเนี่ยผมก็มองว่าเนี่ยนะครับว่าณขณะนี้เนี่ยนะครับตัวอาจารย์เชนเนื่องจากที่ผมบอกว่าคือเขาเดี๋ยวสักพักมันคนรักคนเกลียดมันไม่มีอารมณ์บางทีพอถึงเวลาการเมืองบางทีมันเป็นเรื่องรักก็สุดเกลียดก็สุดของเขามันไม่รักไม่เกลียดมันจะไปเรื่อยๆมันจะไปแบบนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งประมาณอย่างนั้นเพลงหม่อมถนัดศรีนะครับฟิลประมาณอย่างนั้นทีนี้คนที่มีแสงในตัวที่กำลังจะออกมาเนี่ยวันที่11ซึ่งก็เอา 99.99 ก็แล้วกันเผื่อไว้จุด01นะครับเผื่อผิดพลาดทางเทคนิคเพราะว่ายังอยู่อีก2คณะกรรมการเพราะว่าผมเนี่ยในวิชาคุกเนี่ยจะต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดเสมอเพราะว่านี่นะครับถ้ามันมีเรื่องราวหมายความว่ามีคุณสมบัติที่จะได้รับการพักโทษผมเห็นหลายคนก็ไม่ได้รับการพักโทษเหมือนกันเพราะฉะนั้นเรื่องของคุณทักษิณนั้นเนี่ยวันนี้ก็คิดว่า 99.99 เผื่อไว้นะครับเพราะนี่นะครับถ้ามันไม่ได้เป็นไปตามที่ว่านั้นคนคุกก็รู้ว่านะครับถ้ารู้วันเข้าเนี่ยทุกคนไม่รู้สึกจะติด5 ปี10 ปีก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าวันออกแล้วไม่ได้ออกเนี่ยนะครับไม่ว่าจะด็อกเตอร์หรือแม้กระทั่งไม่รู้หนังสือเท่ากันหมดคือรั่วครองสติไม่ได้ภาษาคุกเขาก็จะรู้กันอย่างนั้นทีนี้เนี่ยนะครับผมว่าณขณะนี้ก็ไอ้ที่แน่ๆว่าแช่แป้งเนี่ยผมก็เห็นแล้วบางคนเนี่ยเคยนะครับกว่าอัยการจะสั่งฟ้องมาสั่งฟ้องเนี่ยนะครับวันที่84ที่ยังไงต้องปล่อยเขาอำลากอดลากันแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับติดคุกต่อ7 ปีนี่ก็มีนักเคลื่อนไหวดังๆเนี่ยผมยกตัวอย่างเพราะฉะนั้นคุกไม่มีอะไรแน่แต่ถ้าท่านออกมาผู้นำจิตวิญญาณออกมาจะช่วยพักกระแสขึ้นมาได้ไหมปัญหาว่าหนึ่งที่คุณนุ้งยิงพูดว่าจะวางมือทางการเมืองเนี่ยซึ่งก็คนกวางก็ไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วเหมือนกับไปดวงจันทร์แล้วไม่ค่อยตื่นเต้นคือหมายความว่ามันก็เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วทีนี้หนึ่งถ้าวาง2ไม่วางต้องยอมรับเนี่ยนะครับว่าอย่างไรนี่นะครับตัวคุณทักษิณเขามีแสงในตัวเนี่ยมีออร่านะครับข่าวเนี่ยก็จะพุ่งหาเขานะครับถ้าเขาไม่วางเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทิศทางการเมืองก็จะไปรวมอยู่ที่เขานี่ก็เป็นหลักธรรมชาติอยู่แล้วเอาอาจารย์เชนมานั่งเทียบกับนายกทักษิณเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วครับคุณผู้ชมครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเป็นยังไงนะครับแต่มีอีกประเด็นหนึ่งที่คุณประกรณ์นินประพันธ์ท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับก็บอกว่ารัฐบาลกำลังพิจารณาที่จะดำเนินการออกพระราชกำหนดหรือพรก.กู้เงินวงเงิน500,000 ล้านบาทเพื่อเตรียมความพร้อมรองรับวิกฤตการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้500,000 ล้านนะครับสถานการณ์บ้านเมืองของเรามันวิกฤตถึงขั้นต้องกู้เงินมากขนาดนี้แล้วใช่หรือไม่แน่ใจว่าทั้งสองท่านมีความคิดเห็นตรงนี้อย่างไรเพราะเขาบอกว่าอาจจะมีเหตุการณ์เรื่องของผลผลิตทางการเกษตรออกมาไม่ดีเนื่องจากว่าเป็นผลของเอลนิโญถูกไหมน่าจะใช่ผมจำผิดอันนี้เอลนิโญใช่ไหมเอลนิโญตอนนี้เอลนิโญใช่ไหมถ้าผมพูดไม่ผิดนะเอลนิโญใช่ครับก็เลยบอกจะต้องมีเงินกู้ออกมาสถานการณ์ปัจจุบันมันอาจจะต้องเร่งด่วนและฉุกเฉินเป็นกรณีฉุกเฉินท่านคิดยังไงครับว่า500,000 ล้านแนะนำให้คณะรัฐมนตรีไปดูหนังแนวตั้ง
ดูละครซีรีส์แนวตั้งดีกว่า ไปดูหนังแนวตั้ง ของ ละคร จีน คุณธรรมอะ ละครคุณธรรมอะเขาบอกว่าห้ามแจกต้องไปให้ประชาชนมีรายได้ มีเงินมีการเรียกว่าหมุนทางเศรษฐกิจ สร้างงานสร้างรายได้ ไม่ใช่ไปแจก นี่ฟังดูแล้วก็โอเค เดี๋ยวก็ต้องมีการแจกไปที่ประชาชนนู่นนี่นั่นคนละ1,000-2,000อะไรไปเรื่อยอ่ะอันนี้คือความล้มเหลวของระบบ อันนี้อันตรายมาก คือเขา แล้ว บอก 500,000 ล้านเนี่ยนะสมัยคุณท่านนายกยิ่งรักษณ์ขออนุญาตนามท่านเนี่ยจะมาทำรถไฟเนี่ยรู้สึกไม่ถึงด้วยซ้ำไปมันหย่อนกว่านิดเลยนะโอ้คุณจะเป็นจะตายกัน อันนี้มันละลายแม่น้ำเลยนะ หายหมดนะ คือท่านประกรณ์อธิบายเพิ่มเติมนะฮะเขาบอกว่าตอนนี้สถานการณ์เงินคงคลังในปัจจุบันมันค่อนข้างน้อย และมีความตึงตัวขณะที่ประเทศกำลังเผชิญความเสี่ยงรอบด้าน โดยเฉพาะปัจจัยภายนอกที่คาดการณ์ได้ยากทั้งสถานการณ์สงครามและวิกฤต สภาพแวดล้อมอย่างปรากฏการณ์ซูเปอร์เอลนีโญที่จะส่งผลกระทบต่อผลผลิตทางการเกษตรและเศรษฐกิจในวงกว้างรัฐบาลจึงต้องมีงบประมาณสำรองเพื่อเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินเหล่านี้นี่ฮะมันง่ายไป แล้วฮะ คุณทำอะไรง่ายไป คุณทำอย่างอื่นได้ไหมคุณลดการค่าใช้จ่ายรัฐบาลมาคุณใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแล้วเกินลดได้ไหม คุณตู่คิดไงครับ คือร่างงบประมาณรายจ่ายเนี่ยนะครับ 3.7 ล้านนะก็เป็นตัวเลขแบบปกติ เพียงแต่ว่าเมื่อสถานการณ์สงครามอิหร่านอิสราเอลอเมริกาเนี่ยซึ่งจะเป็นปัจจัยฉุดกระชากลากเนี่ยผมว่าเนี่ยครับเรื่องการรับมือในอนาคตมันเป็นเรื่องใหญ่ โดยเฉพาะเรื่องปากท้อง ส่วนเรื่องพลังงานเนี่ยนะครับซึ่งณขณะนี้เนี่ยถ้าเนี่ยนะครับไปรื้อโครงสร้างผมว่าแทบจะไม่ต้องไปชดเชยอะไรกันเลยเนี่ยนะครับก็คือหมายความว่าเอากำไรตามความเป็นจริงเนี่ยผมว่าคนไทยมันรับมือกันได้แต่ทุกอย่างที่มันมีอยู่ณวันนี้เนี่ยมันลักษณะเข้าข่ายการปล้นแทบทั้งสิ้นคือปล้นในยามที่บ้านเมืองมีวิกฤตแล้วก็ไม่มีใครข้าไปทะลวงนะครับในเรื่องโครงสร้างพลังงาน ราคาโรงกลั่นลดมันก็ไปขึ้นค่าการตลาดพอราคาโรงกลั่นขึ้นมันก็นะครับมาลดค่าการตลาดมันอย่างเนี้ยนะครับลดเพิ่มก็อยู่ในมือตรงนั้นน่ะหน้าปั๊มนี่น้อยมากนะครับเวลาขึ้นเนี่ยขึ้นเอาเป็นเอาตายเวลาลงเนี่ยนะครับค่อนข้างจะยากลำบากมีเรื่องราวกันมากมายแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับถ้าเราอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงให้ได้ว่าเอานะครับคือรื้อโครงสร้างสมมุติคือให้คนไทยไม่รู้สึกโง่นะครับการอ้างอิงราคาสิงคโปร์เนี่ยอ้างอิงเฉยๆนี่ก็หนักแล้วนะแต่นี่มันคิดว่าน้ำมันที่อยู่ในไทยกลั่นในไทยเนี่ยสมมุติว่ากลั่นมาจากสิงคโปร์คิดค่าเรือด้วยคิดค่าประกันภัยคิดค่าเสียหายแล้วมาบวกอยู่ในเนี่ยที่หน้าปั๊มเนี่ยมันไหวรวมทั้ง FT ค่าไฟค่าไฟด้วยไปพร้อมกันเลยโรงงานก็ไม่ต้องเดินนะครับมีสถานะเนี่ยนะครับไม่มีอาชีพอะไรที่สบายขนาดนี้ ผมก็มองดูว่าคือณขณะเอาความจริงในการแก้ไขปัญหาที่เรียกว่าจะต้องปฏิรูปมันก็เล็กไปต้องปฏิวัติโครงสร้างชำระล้างกันขนาดใหญ่ เพราะนี่ครับการอ้างว่าที่ไหนเขาก็ทำโลกเขาทำทำไมน้ำมันญี่ปุ่นถูกเราถ้ามันแน่จริงเห็นไหมคือราคาความเป็นจริงเท่าไหร่เนี่ยนะครับคุณก็ว่าตามนั้นแต่สมมุติตั้งราคาสมมุติอ้างว่าเนี่ยนะครับอ้างอิงสิงคโปร์แก๊สก็เหมือนกันเอามาจากอ่าวไทยมายานาดาก็สมมุติว่ามาจากซาอุนะมันไกลขนาดไหนคุณตู่กำลังจะบอกแก้ปัญหาให้ตรงจุดไอ้พรกกู้เงิน500,000 ล้านมันง่ายไปมันง่ายคือหมายความว่าถ้าจำเป็นนะครับและผมเองก็ยังเห็นว่าประเทศเรามันมีเงินที่มันอยู่ในเช่นสหกรณ์นะครับหรือว่าหน่วยงานอื่นๆกันมากมายเนี่ยคือแทนที่ว่าจะใช้อัดยายซื้อขนมยายเนี่ยถ้าจะเป็นต้องไม่กู้ภายในนะครับก็กระจายแล้วก็มีดอกเบี้ยให้เขาไปนะครับพอกู้ต่างชาติเนี่ยนะครับเงินกู้บางเนี่ยนะครับใช้หนี้กันเป็นชาติยังไม่หมดนะครับพูดได้แค่ว่าสมัยก่อนต้องคูณ3เติมสักนิดนึงน้ำมันเวเนซุเอลายังไงก็ออกมาปลายเดือนเนี้ยแต่มาถึงไทยช้าหน่อยเพราะต้องไปผ่านสลัดแล้วก็มีขั้นตอนแล้วแต่ยังไงต้องออกมาแล้วประมาณ 30% ของตลาดโลกจากเวเนซุเอลาใช่พลังสำรองก็ดับหนึ่งก็ใช่เขาเบอร์ 1ของโลกแต่ว่าจะเป็นน้ำมันหนักผู้ดีเซลนะจะออกมาทำก็สั่งแล้วก็บริษัทน้ำมันของสหรัฐนี่เขาพูดชัดเจนว่าออกแล้วแน่นอนวันที่นั่นเขาจะจัดการได้แต่จะจริงหรือเปล่าเราไม่รู้เพราะยังไม่ออกแต่ว่าแนวโน้มคือจะออก
ครับ ดังนั้นคุณอย่าไปสร้างกระแสว่าโอ้ยเราแย่แล้วเราแย่แล้วเพราะฉะนั้นขอตังค์โอ้ยแย่แล้วขอตังค์โนคุณมองในโลกนี้มันมีอะไรบ้าง เราค่อยๆดูไป อันนี้น่าคิดนะฮะคุณผู้ชมครับ เอาให้จำเป็นครับอันสุดที่สุด ที่สุดก่อน ที่สุดของที่สุดก่อน ที่สุดของ ซึ่งยังไม่ที่สุดของที่สุดนะตอนนี้นะครับยังมีเผื่อเหลือเผื่อขาด เผื่อเหลือ สำหรับ เผื่อ ที่ ขา สุ ด ด เพราะว่า ถึงที่สุด ถ้า โอเค ในอนาคตเนี่ยนะครับเราเจอวิกฤตอาหารเจอวิกฤตอย่างอื่นเนี่ยนะครับเราก็จะได้มีเงินเพราะเพดานเนี่ยจาก 70 จะขยายเป็น 75เนี่ย ครับ แล้วมันก็จะบีบหนักขึ้นผมว่าการวางแผนเนี่ยนะครับ1 ปี 2 ปี 3 ปีเนี่ยต้องคิดว่าเป็นรัฐบาลในยามวิกฤต หรือรัฐบาลจะอยู่นานเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าก็คือหมายความว่า อยู่ในยามวิกฤต ต้องหลักคิด โอเค นะครับก็คือหมายความว่าอะไรที่มันไม่มีความจำเป็นในยามวิกฤตเช่นตัดถนนอย่างเงี้ยนะครับมีปัญหาเรื่องน้ำมันจะไปตัดถนน อะไรที่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องจ่าย ถูกต้องผมว่าบางครั้ง โอเค เราก็ต้องชะลอแต่ว่านะครับก็ปรับหลายๆเรื่องเพื่อให้งานมันเดินได้นะครับก็ต้องปรับวิธีกัน ก็รอดูกันต่อไปคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอตัดภาพไปที่ตะวันออกกลางกันนิดนึงนะครับเพราะมันก็เกี่ยวข้องกับพลังงานของโลกด้วยนะฮะฮอร์มุสหน่อยฮะท่านเสโหน่งครับคุณผู้ชมครับอิหร่านปิดฮอร์มุสนะเมื่อวันศุกร์ที่ 17 เมษายนที่ผ่านมาอิหร่านประกาศเปิดช่องแคบฮอร์มุสก่อนหลังข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับเลบานอนเริ่มบังคับใช้เขาไปคุยกันที่สหรัฐอเมริกานะครับสำหรับอิสราเอลกับเลบานอนถูกต้องไหมครับไปคุยกันเสร็จปุ๊บก็ตกลงหยุดยิงกันก่อนแต่หลังจากนั้นไม่นานคุณผู้ชมครับหลังจากอิหร่านประกาศเปิดช่องแคบฮอร์มุสในวันที่ 17 พอเข้าวันที่ 18 อิหร่านก็ประกาศปิดช่องแคบฮอร์มุสอีกครั้งครับโดยกล่าวโทษสหรัฐบอกว่าเฮ้ยคุณน่ะละเมิดข้อตกลงหยุดยิงเดี๋ยวก็เปิดเดี๋ยวก็ปิดเดี๋ยวก็เปิดเดี๋ยวก็ปิดช่องแคบฮอร์มุสแบบนี้มันส่งผลกระทบต่อราคาน้ำมันและปริมาณน้ำมันของโลกใช่หรือไม่และมันจะกระทบไทยอีกนานแค่ไหนและอิหร่านเนี่ยจะใช้ช่องแคบฮอร์มุสเป็นตัวประกันอย่างเงี้ยเสโหน่งอีกนานแค่ไหนฮะเดี๋ยวก็เปิดเดี๋ยวก็ปิดเดี๋ยวก็เปิดเดี๋ยวก็ปิดผมงงเลยเนี่ยเปิดปิดหลายรอบเหลือเกิน คือเราพูดคำว่าอิหร่านเนี่ยบางทีเราก็อาจจะเข้าใจไม่ครบถ้วน เชิญครับ อิหร่านมี2 สายหนึ่งคือสายการเมือง สายการเมือง ดีแล้วก็ตัวของรัฐมนตรีต่างประเทศที่มาคุยกับทรัมป์เนี่ยนะอีกสายหนึงก็คือสายผู้นำจิตวิญญาณกับ IRGC ก็คือหน่วยทหารกับหน่วยที่ควบคุมประชาชนเขาเนี่ยเขาไม่ได้ไปด้วยกันนะเหมือนกับที่เรือมายุรีเราโดนเอาคนละสายตอนแรกที่ทูตอิหร่านประจำประเทศไทยบอกว่าเราเป็นมิตรกันเราก็นึกว่าเป็นมิตรจริงเดินมาโดนยิงเลย แล้วก็บอกว่าเป็นศัตรูใช่ไหมอันนั้นเนี่ยเป็นเรื่องแบบนี้อินเดียเขาบอกว่าอินเดียจีนผ่านได้ใช่ไหมอินเดียโดนยิงไปใช่ป่ะเมื่อ2 วันก่อนอะไรทั้งหมดเนี่ยมันแปลว่าคนสั่งเนี่ยมันไม่ใช่คนที่มองยุทธศาสตร์คือทั้งหมดตั้งแต่วันแรกละ48 คนนั่นแหละคนที่มีแบบมองภาพใหญ่เป็นหมดไปละที่เหลือก็เลยแต่ว่าทหารชั้นล่างๆที่เขาจะมีบัญชีเป้าหมายแล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาต้องใช้กำลังอะไรต่างมันก็จะคิดอีกแบบหนึ่งเขาก็จะไม่เอาแล้วก็ยังไปด่าตัวที่ไปประชุมด้วยคือรัฐมนตรีต่างประเทศว่าเป็นคนโง่คนโง่ใช่ไหมสตูปิดเนี่ยคือด่าเลยด่าคนของตัวเองอะไรเงี้ยอันนั้นก็คือเขากำลังปรีแตกระหว่างสายการเมืองปกติกับสายทหารที่เป็นผู้นำจิตวิญญาณจริงๆเขาแยกกันมานานแล้วล่ะแล้วมันจะค่อยๆเป็นไปอย่างนั้นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นอีกก็คือตัวของสหรัฐก็มันจะใกล้หมดเขตแล้วเนี่ยเขาก็จะแสดงให้ตัวอิหร่านหรือจริงๆ IRGC เท่านั้นแหละไม่เกี่ยวกับทางวิธีหรอกที่จะบอกว่าคุณต้องยอมผมนะถ้าไม่ยอมต่อไปผมจะปิดล้อมเตหะรานที่เขาบอกที่จะบอกปิดให้เป็นอะไรยุคหินอะไรเงี้ยก็คือตัดสะพานไฟฟ้าเนี่ยอาจจะมีน้ำที่เขาไม่ได้พูดมีน้ำประปาด้วยเพราะว่าอิหร่านขาดน้ำหนักมากมันจะกลายเป็นเกาะที่ไม่มีใครติดต่อได้ติดต่อมาข้างนอกก็ไม่ได้คนที่เป็นพวกชนกลุ่มน้อยหรือว่าประชาชนที่อยากได้ประชาธิปไตยก็อาจจะขยับได้อะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงนั้นสหรัฐก็ไปคุมเชิงให้ไม่ทางนี้มาโจมตีหรือว่าติดต่อสื่อสารไม่ได้พวกนี้ก็ลุกคือได้เขาคิดอย่างนั้นนะคิดคือหมายถึงว่าจะให้ลุกคือจากภายในเขาคิดแบบนั้นให้ประชาชนของเขาไม่ไหวแล้วโดนตัดน้ำตัดข้าวตัดอะไรก็แล้วแต่ในเมืองเนี่ยส่วนมากเป็นคนของรัฐบาลอยู่แล้วล่ะตามนี้ก็บอกว่ามีคนมาลงชื่อเขา14 ล้านคนแต่อิหร่านมีประมาณ90 กว่าล้านคนดังนั้นหายไปมีแค่1 ใน 4หรือ1 ใน 5ที่เป็นฝ่ายเขาโดยแท้ข้างนอกไม่ใช่เลยไงนี่คือสิ่งที่สหรัฐเขามองแล้วเสร็จแล้วเขาก็เลยไปจับอันนั้นไปจับไปเรือของอิหร่านใช่ป่ะมีทั้งเรือเขาบอกเขานี่เนี่ยก็คือเมื่อคืนนี้เดี๋ยวขออนุญาตนับเสริมนิดเดียวฮะเมื่อคืนนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และกองทัพสหรัฐก็เปิดเผยว่าได้ยิงทูสกาเรือสินค้าติดธงอิหร่านที่กำลังเดินทางจากจีนมาที่ท่าเรือบันดาอับบาสของประเทศอิหร่านนะครับคุณผู้ชมเนี่ยมีโพสต์ของท่านด้วยนะครับด้านกองทัพอิหร่านบอกว่าเรือลำนี้เดินทางมาจากจีนแล้วก็เตือนสหรัฐด้วยว่ากองกำลังของสาธารณรัฐ
อิหร่านจะตอบโต้การกระทำอันเป็นโจรสลัดติดอาวุธของกองทัพสหรัฐในเร็วๆนี้พร้อมกับประกาศว่าอิหร่านจะไม่เจรจาสันติภาพเพิ่มเติมกับสหรัฐอีกแล้วอันนี้คือ IRGC เนี่ยมาเทคคือมาเป็นตัวที่จะแสดงตัวแทนรัฐมนตรีต่างประเทศคือฝ่ายการเมืองพูดง่ายๆทหารเนี่ยเหมือนยึดอำนาจไกลๆแล้วบอกฝ่ายการเมืองคุณอย่าแหยมผมเนี่ยเป็นคนคุมประเทศนี้โอ้แล้วตรงนี้มันจะไปยังไงถ้าอย่างนี้ก็คือไอ้ช่วง2 สัปดาห์เนี่ยมันคงจบไม่ได้ละแล้วคนที่จะมาคุยด้วยเนี่ยก็คือตัวของรัฐมนตรีต่างประเทศก็คงไม่มีน้ำหนักแล้วต้องเป็นฝ่ายแล้วตัว IRGC ก็ไม่เปิดเผยตัวไม่ได้เพราะถ้าเปิดเผยตัวมาก็โดนถล่มอีกเห็นไหมมันล็อกแล้วดังนั้นมันจะกลายเป็นวิธีการปิดล้อมของสหรัฐปิดล้อมข้างนอกก็คือสินค้าจากจีนที่ว่ามาเนี่ยแล้วก็เรือของอิหร่านตีกลับไป10 กว่าลำแล้วก็ไปยึดเรือด้วยแล้วก็ไปพอพ้นช่วงนี้ก็จะไปปิดล้อมเตหะรานให้เหมือนกับเมืองที่ถูกปิดล้อมนี่คือภาพการรบที่ผมคิดเองนะที่มีโอกาสจะเป็นอย่างนี้ได้ที่มองมีโอกาสจะเป็นอย่างนี้ได้นั่นหมายว่าถ้าเป็นอย่างนี้มันก็บานปลายแต่นี่คือมันเป้าหมายของเขาอยู่แล้วคือทรัมป์ต้องการปิดล้อมให้ยอมแพ้คือผมขอมองต่างนิดนึงโอเคคือผมที่ติดตามก็คือว่าอเมริกาเนี่ยชนะกับได้ทุกประเทศยกเว้นประเทศที่มีอุดมการณ์หมายถึงว่าหลังสงครามโลกครั้งที่2มาเนี่ยเวียดนามเนี่ยสหรัฐเหนือทุกกรณีนะครับแต่ว่ากองทัพเวียดกงที่มีโฮจิมินห์เป็นผู้นำเนี่ยนะครับตายเท่าไหร่นะครับคนก็มาเพิ่มตลอดท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับประชาชนอเมริกันเองเนี่ยเขารับไม่ไหวที่ต้องกดดันท้ายที่สุดก็ต้องถอนทัพออกจากเวียดนามกรณีของอิหร่านเนี่ยเขาก็ได้บทเรียนจากลิเบียแม้กระทั่งอิรักก็ตามลิเบียก็จุดไฟข้างในมาก่อนนะครับเอานักเรียนนอกที่ไปเรียนมาก็ปลุกจนขับไล่แล้วอเมริกาก็ไปจัดการสังหารกาดาฟีเดี๋ยวนี้ประเทศไม่มีสภาพเห็นไหมอิรักนี่ก็สูตรเดียวกันก็ฆ่าผู้นำท้ายที่สุดก็ถูกละเลงเหมือนตามความที่เห็นทีนี้กรณีของอิหร่านนะครับจะอย่างไรก็ตามวันที่สหรัฐขีดเส้นตายเนี่ยนะครับคนอิหร่านเนี่ยไปอยู่ล้อมรอบโรงไฟฟ้าอยู่บนสะพานนะครับแน่นขนาดกันไปหมดคือหมายความว่าเนี่ยนะครับถ้าประเทศที่คนร้ายซึ่งอุดมการณ์ความรักชาติต้องอยู่ในหลุมหลบภัยแต่คนที่เขาพร้อมจะเผชิญความตายเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าอเมริกาเคี้ยวอิหร่านยากที่สุดนะครับความเป็นจริงเนี่ยนะครับประธานาธิบดีทำเนี่ยกำหนดเวลาผิดพลาดตลอดแล้วก็ขีดเส้นตายขีดแล้วขีดแล้วใช่แก้ไปแก้มาขีดจนเหนื่อยนะครับเอาไม่อยู่ผมก็มองว่าสถานการณ์นี้อิหร่านเขาเตรียมตัวที่จะรับมือไอ้นี่บรรดาแนวร่วมยังไม่เข้าอะไรกันมานะครับแต่ว่าสถานการณ์ที่เขาไม่ไว้วางใจเหมือนตอนเจรจาเรื่องนิวเคลียร์เนี่ยเผลอแป๊บเดียวฟาดผู้นำเขากับบรรดาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นการเจรจาเนี่ยมันแทบหาความเป็นไปไม่ได้การปฏิบัติการทางทหารตอนนี้เหลือนิวเคลียร์อย่างเดียวนะแต่ว่าสิ่งที่เขาไม่รู้ว่าอิหร่านมีอะไรนะครับก็คือว่าอเมริกาเนี่ยเคยโดนสงครามทีเดียวก็คือญี่ปุ่นโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ที่เหลือทำสงครามนอกพื้นที่กันทั้งหมดแต่ครั้งนี้ก็ไม่มีใครรู้เช่นเดียวกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมก็มองอีกมุมหนึ่งว่านะครับผมอาจจะไม่ได้เข้าข้างอเมริกาเพราะผมไม่เห็นด้วยกับวิธีการที่ไปจับประธานาธิบดีเวเนอย่างเงี้ยแล้วก็เพื่อจะเอาน้ำมันยัดข้อหายาเสพติดเขานะครับกัดดาฟีก็เรื่องก่อการร้ายซัดดัมฮุเซนอาวุธชีวภาพก่อการร้ายยัดข้อหาเขาความจริงก็คือต้องเขาพูดชัดเจนเขาต้องการน้ำมันแร่หายากนะครับแต่ว่าพอไปทำสงครามกับประเทศที่เขาปลูกฝังในเชิงอุดมการณ์นะครับคือคนเนี่ยอย่าว่า14 ล้านเลยแค่ล้านเดียวยืนบนท้องถนนเนี่ยยืนบนสะพานนี่ก็มันก็มากแล้วพร้อมตายเนี่ยคุณจะฆ่ายังไงไหวนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ยังมองว่าสงครามนี้ไม่ง่ายหรอกนะครับเราดูว่าจนกระทั่งถึงบัดนี้เนี่ยนะครับความจริงอิหร่านมันควรจะสุดแล้วไม่ใช่นี่รุมเขากี่ประเทศแต่เขาก็ยังอยู่ได้เขาเตรียมการมาเพื่อสิ่งนี้แต่ว่านี่นะครับที่ทนไม่ได้ที่พยายามจะเจรจาคือประธานาธิบดีทำต่างหากซึ่งแน่นอนโอกาสเจรจามันก็เริ่มยากกันตามลำดับอยู่แล้วสงครามที่มันไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดมันก็แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ยังมองว่าสถานการณ์นี้นะครับอย่างไรก็ยังไม่จบยังยาวนะครับวันที่จบก็ต้องนับบวกอีก3 ปีกว่าโลกมันจะเข้าสู่ภาวะปกติเซนงคิดยังไงกับสิ่งที่คุณจตุพรพูดก็คนที่กำหนดว่าจะจบเมื่อไหร่คืออิหร่านคือคนอันนี้ชัดเจนผมพูดมาตลอดอยู่แล้ว
นะครับแต่สิ่งที่ผมบอกสักครู่ก็คือแนวทางของสหรัฐก็จะเป็นแบบนั้นคือปิดล้อมให้คุณขยับแล้วคุณจะอดได้ขนาดไหนนั่นเป็นวิธีการ จะทนได้แค่ไหน ทนได้แค่ไหนอยู่ที่เขาแล้วก็คนที่ฝ่ายการเมืองเขาเนี่ยเขายอมแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่ฝ่ายทหารที่ไม่ยอมกับผู้นำสูงสุดก็แล้วแต่ผู้นำสูงสุดก็ไม่สบายป่วยอยู่ แต่ว่าทหารก็ IRGC จะไม่ยอมทีถ้าไม่ยอมเนี่ยมันก็จะกลายเป็นลักษณะของ failed state ก็คือรัฐล้มเหลวเพราะว่ามันจะถูกตัดกันติดต่อสื่อสารทั้งหมดพอตัดกันติดต่อสื่อสารเนี่ยคนที่จะไปคุมประชาชนข้างนอกมันไม่มีไงอันนี้เป็นเป้าหมายนี่วิธีการของเขานะอิหร่านจะทำได้จะคุมวิธีการอื่นผมไม่ทราบแต่ว่าวิธีการคิดเนี่ยจะเป็นแบบนี้แสดงว่าสหรัฐไม่ต้องการที่จะไปคุยกับฝั่งของทหารของอิหร่านใช่ไหมครับ คือเขาในเมื่อคนที่คุมจริงๆคือทหารใช่ก็ไปคุยส่งคนพยายามเจรจากับทหารพูดผ่านทางรัฐมนตรีต่างประเทศเพื่อแบบบอกโอเคจบแค่นี้นะอะไรเงี้ยแต่รัฐมนตรีต่างประเทศกับทหารอย่างที่เสนาบอกคนละสายก็แยกกันคนละสายแต่ตอนแรกคือยอมกันแล้วตอนแรกก็แยกกัน แล้วสิ่งที่ทำเขายืดเวลามันเนี่ยก็คือเหมือนจะจบแล้วแต่ว่ายังไม่ลงตัวก็ยืดไปนิดนึงอาจจะจบแล้วลงตัวตอนนี้ผมเชื่อว่าจริงๆผมเชื่อว่าครั้งนี้น่าจะจบแต่เมื่อไม่จบเนี่ยก็แปลว่าทางฝ่ายการเมืองถูกยึดอำนาจไปแล้วโดยปริยายก็ตอนนี้ก็พูดเฉพาะ IRGC นั้นวิธีการต่อไปก็คือเป้าหมายของสหรัฐก็คือรวมทั้งอิสราเอลด้วยนะก็คือเจาะไปที่ IRGC เท่านั้นเพื่อจะตบให้อยู่นั่นคือวิธีเดียวถ้าเป็นอย่างนั้นถ้ามองทางการทหารนะส่วนจะทำยังไงวิธีการนั้นก็ต้องไปดูกันครับแต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับคะแนนนิยมของทรัมป์เนี่ยตกล่วงหนักมากนะคุณผู้ชมครับผลสำรวจล่าสุดในสหรัฐอเมริกาคะแนนนิยมของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ลดลงแต่ระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เริ่มดำรงตำแหน่งสมัยที่ 2โดยมีปัจจัยหลักมาจากเรื่องสงครามกับอิหร่านละครับคุณตู่เสนงพบว่ามีชาวอเมริกันเพียง 37% ที่สนับสนุนการทำงานของทรัมป์นะ 37% เท่านั้นนะครับขณะที่ 63% ไม่เห็นด้วยครับโดยในนี้นะฮะมีจำนวนมากถึง 50% กว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยแสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรงกับสิ่งที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ปฏิบัติการอยู่อันนี้อ่ะมันจะเป็นปัจจัยหรือเปล่าเสนงก่อนที่จะกลับไปที่คุณตู่นะว่าเฮ้ยทรัมป์ต้องหาทางลงให้เร็วที่สุดแล้วแหละไม่ไหวตัวเลขนี้แปลกเพราะจริงๆเมื่อตอนเริ่มสงครามเนี่ยเขาเหลือ 27%นี่แปลว่าขึ้นมานะอ๋อจากตอนเริ่มสงครามแรกๆตอนเริ่มสงคราม27ผมนั่งดูอยู่ 27%ตอนนี้ขึ้นมา37ก็แปลว่ามันก็ยังมีส่วนหนึ่งตีขึ้นมาได้ไงได้ 10% เป็นเรื่องแปลกแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามอ่ะสุดท้ายเนี่ยคนอเมริกันเนี่ยนะก็เหมือนคาวบอยขี่ม้ายิงปืนนะคุณเป็นเจสซี่เจมเป็นโจรปล้นเปิ้ลมันคุณยิงตูมชนะปังเนี่ยจบคุณเป็นวีรบุรุษดังนั้นแนวคิดของทรัมป์ก็เป็นอย่างนี้แหละพวกฝ่ายขวาไอ้ผมนี่เป็นพวกกลางทรายนะนี่เขาขวาจัดเลยดังนั้นเขาจะมีความรู้สึกว่าเขาต้องลุยเขาพูดง่ายๆคือเรากลับไปยุคสมัยรัชกาลที่4ที่5น่ะที่มีการล่าเมืองขึ้นนั่นคือทรัมป์ยึดน้ำมันเวเนซุเอลายึดน้ำมันอิหร่านได้สมมติว่าได้นะแล้วจะไปบี้จีนต่อเราก็ไปคิวบาต่อเอาคิวบานั่นจัดการแป๊บเดียวแต่จะไปบี้จีนคุณตู่มองก็นี่ไงว่าความที่สถานการณ์เนี่ยเขาใครก็มองเกมที่เสนงว่าบอกเพราะฉะนั้นก็ลำพังอิหร่านชาติเดียวเนี่ยครับเกือบ2 เดือนแล้วคุณยังเคี้ยวไม่ได้ที่คุณมันเหนือกว่าเขาครบหมดนะทีนี้สิ่งอย่างที่ผมบอกว่าอิหร่านเนี่ยถ้าเรานะครับถามผู้รู้เราแม้กระทั่งศึกษาเขาเตรียมการรับมือนี้กว่า40 ปีเนี่ยบัดนี้เนี่ยนะครับคนก็ยังใช้ชีวิตตามปกติอยู่นะแต่ว่าสำคัญก็คือว่าเมื่อประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเขาแสดงเจตนาชัดเจนว่านี่ครับต้องการน้ำมันกับแร่หายากผมก็ยังมองว่าณขณะนี้เนี่ยนะครับถ้ามันไม่มีอะไรลังเลเนี่ยนะครับเขาคงฟาดกันเต็มแต่ปัญหาก็คือว่าทำไมมีปัญญาได้แค่นี้ก็คุณมหาอำนาจเนี่ยคุณขีดเส้นตายขีดแล้วขีดอีกจะล้างอารยธรรมแสดงว่ามีบางอย่างที่เขากลัวอยู่ผมว่าเขาวิตกนะครับก็คือหมายความว่าเสนาธิการทหารเนี่ยที่ถูกปลดไปเนี่ยคือทหารด้วยกันมันปรับมือมันรู้เหมือนนักมวยคนละหมัด2 หมัดมันรู้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็คือเรื่องแนวทางในการตัดสินใจอะไรบางอย่างเนี่ยมันไม่ง่ายเหมือนอย่างที่เห็นทำไมมันไม่จบเร็วแบบในกรณีของอิรักอ่ะหรือแม้กระทั่งลิเบียนะครับทั้งที่จริงสูตรเดียวกันเป๊ะนะครับให้คนออกมาชุมนุมแล้วก็ปฏิบัติการนะครับแต่ว่ากรณีอิหร่านเนี่ยผมมองดูเหมือนเวียดนามอ่ะท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับก็มันไม่มีทางที่จะชนะกับชาติที่เขาพร้อมจะยอมตายสุดท้ายก็จะผลกระทบก็คือทั่วโลกตอนนี้แหละทั่วโลกที่มันกระทบอยู่แต่เรื่องน้ำมันคงไม่หนักหนาแล้วเวเนซุเอลาออกมามีทางออกแต่ที่บอกว่ามีอันนี้เหมือนเวียดนามมันคือว่าสมัยเวียดนามเนี่ยอเมริกาไม่ข้ามเส้นนี่เหมือนกันไม่ใช้กำลังทางบกเห็นไหมข้อจำกัดคือไม่ใช้กำลังทางบก
เพราะว่าเขาไม่อยากให้คนไปสูญเสียไงตามอเมริกันต้องไม่เสียชีวิตเขาก็เลยแค่ถล่มทางอากาศแล้วก็ปิดล้อมเท่านั้น เนี่ เอย ง ปัญหาก็คือว่าแล้วทำไมไม่กล้าใช้ไง มันมีข้อจำกัดไม่ได้ ถ้าเข้าไปแล้วติดเนี่ยคนอเมริกันไม่ยอม ยาว คนอเมริกันไม่ยอม แล้วเลือกตั้ง รู้อยู่แล้ว กลางเทอมกำลังจะมา เขาต้องเซตให้เสร็จภายในเดือนพฤษภาคมมิถุนายน เพราะว่าถ้าเอาทหารขึ้นบกจะกลายเป็นอีกเรื่องนึงของสงครามอะ ยาวยาว นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าอเมริกาลังเลนะครับ อ่ะคุณผู้ชมครับก็ต้องติดตามกันต่อไปแต่ขออนุญาตนะฮะ ใช้จังหวะนี้นะครับเสนงครับคุณตู่ครับ ครับ ขอขอบคุณนะครับเม็ดอมซิงพลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงพลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงพลัสลูทีนและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงพลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระครับถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินนะฮะที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากเลยนะครับต่อกันที่ยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอ้วยอันโอสถนะครับซึ่งจะมอบให้ทั้งสองท่านนะครับเสนงครับพี่ตู่ครับแต่ผมขอแนะนำยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศนะครับอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆนะครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆครับต่อกันที่ยาท่าน้ำขาวนี่นะฮะคุณผู้ชมยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลนะครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับซึ่งยาท่าน้ำขาวนี้นะครับคุณผู้ชมครับแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้นะครับยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆครับยาท่าน้ำขาวนะครับต่อกันที่ผงปรุงรสหนึ่งนะครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจครับต้องรสหนึ่งNo. 1ปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับโปรโมชั่นพิเศษ1แถม1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายครับหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok Gourmet Market Foodland และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับเสนงครับขอบคุณครับเดี๋ยวเสนงต้องรีบเดินทางไปก่อนใช่ไหมครับมีภารกิจไปต่อนะครับงั้นเสนงได้ของครบถ้วนแล้วนะครับเสนงขออนุญาตเสนงก่อนขอบคุณเสนงครับขอบคุณครับเสนงต้องไปภารกิจต่อนะครับขอบคุณมากๆครับเสนงครับขอบคุณครับพี่ตู่แต่เรายังมีต่อเรายังมีของดีต่อนะครับเดี๋ยวให้เสนงไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกันต่อคุณผู้ชมครับสั้นๆทีมงานรบกวนช่วยจัดของให้เสนงไปด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเอาแหละสหรัฐอเมริกาจะจบลงอย่างไรผมเชื่อว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ต้องหาทางลงให้เร็วที่สุดนะครับสถานการณ์บ้านเมืองของประเทศเราก็ต้องติดตามข่าวต่างประเทศเพื่อที่จะประเมินว่าเราจะเดินหมากไหนยังไงต่อกับการบริหารประเทศของเรานะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปแต่ที่แน่ๆครับผมอยากจะยกระดับการดูแลผิวผู้ชายด้วยครับดูแลผิวผู้ชายด้วย Oriental Princess for Men นะครับที่ผสานสารสกัดธรรมชาติเข้ากับนวัตกรรมล้ำสมัยนะครับโดดเด่นด้วยเทคโนโลยี Natural Rejuvenating Complex นะครับและสารสกัดจากคาคาดูพลัมวิตามินซีสูงครับช่วยฟื้นฟูผิวให้แข็งแรงกระจ่างใสและคุมมันแบบ Multifunction นะครับครบจบทั้งผิวหน้าและผิวกายในขั้นตอนเดียวเลยนะฮะพร้อม3ผลิตภัณฑ์น้ำหอม Signature Scent ที่รังสรรค์ขึ้นมาเพื่อเสริมบุคลิกและสร้างความประทับใจในทุกมิตินะครับนี่คือของดีจาก Oriental Princess for Men นะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าสนใจโปรโมชั่นพิเศษครับเฉพาะรายการถกไม่เถียงเท่านั้นครับซื้อสินค้า Oriental Princess for Men ลด 50% ทันทีจากราคาปกตินะฮะเพียงสแกน QR Code ตอนนี้หน้าจอเลยฮะสแกนแล้วครับเพื่อที่จะลงทะเบียนรับโค้ดส่วนลดและนำไปใช้ที่ร้าน Oriental Princess กว่า340 สาขาทั่วประเทศหรือคุณสามารถสั่งซื้อได้ผ่าน Line สาขานะครับพร้อมรับสิทธิ์สมาชิกตลอดชีพสำหรับลูกค้าใหม่ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่31 พฤษภาคม 2569 นะครับนี่คือ Oriental Princess นะฮะของดี for men ด้วยนะฮะพี่ตู่พวกเราเป็นผู้ชายอันนี้เหมาะสำหรับพวกเราจำเป็นนะช่วงนี้จำเป็นเริ่มแก่ ขอบคุณมากๆครับ Oriental Princess นะฮะ
ต่อกันที่ Star Air นะครับเครื่องปรับอากาศคุณภาพของคนไทยนะครับที่ออกแบบมาเพื่อเข้าใจชีวิตจริงของทุกบ้านในเมืองร้อนแบบเรานะครับไม่ว่าคุณจะอยู่คอนโดบ้านเดี่ยวหรือพื้นที่เชิงพาณิชย์ Star Air มีให้เลือกครบทุกแบบนะครับตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ดีไซน์ทันสมัยเย็นเร็วด้วยนะครับเงียบด้วยฮะมั่นใจได้ทั้งความทนทานและความคุ้มค่าในระยะยาวแถมช่วยประหยัดพลังงานและสำหรับใครที่กังวลเรื่องของค่าไฟช่วงหน้าร้อนนะฮะไม่ต้องห่วงครับ Star Air มี Air Solar Hybrid นะครับใช้พลังงานแสงอาทิตย์ประหยัดค่าไฟได้ถึง 60% คิดถึง Air ตัวใหม่ต้อง Star Air สนใจติดต่อได้ที่ Line @Star Air ซึ่ง Air มีคำว่า E ติดท้ายด้วยนะฮะ Star Air หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศสามารถค้นหาตัวแทนใกล้บ้านท่านได้นะครับที่ www.starair.com ครับขอบคุณมากๆครับ Star Air นะฮะนิดนึงขออนุญาตผมขอก้มลงไปอย่างน่ากินนิดนึงครับแต่นี่ขอนิดนึงนะครับนี่คือบ็อกเซตนะฮะถกไม่เถียงครบรอบ 5 ปีถกไม่เถียงคุณผู้ชมครับมี3ไอเทมที่อยู่ในนี้ด้วยกันฮะสแกนเคอร์โค้ดหน้าจอตอนนี้ครับราคาเพียง799 บาทมีจำนวนจำกัดนะครับไอเทมที่1ครับเป็นเสื้อนี่เป็นเสื้อเจอร์ซี่แบบสไตล์ฟุตบอลเจอร์ซี่นะครับเนื้อผ้านุ่มสบายใส่แล้วเย็นสบายนะครับราคาตั้งนะแกรนด์สปอร์ตเขาตั้งอยู่ที่690 บาทนะฮะตัวนี้เนื้อผ้าดีเลยนะครับนี่ของดีนะครับโลโก้ถกไม่เถียงนะฮะ since 2021 next chapter หน้าหลังเป็นแบบนี้นะครับนี่คือ1ตัวที่ได้ไปแล้วนอกเหนือจากนี้มีสติ๊กเกอร์ครับเป็นสติ๊กเกอร์ทินน้อยร้อยอาชีพนี่ทินน้อยร้อยอาชีพ ถือว่าตั้งฉายาได้ตั้งฉายาทินน้อยร้อยอาชีพนะครับไม่รู้อาชีพไหนดีนะฮะ เป็นสติ๊กเกอร์ไปติดเคสโทรศัพท์มือถือได้หรือไปติดหน้าบ้านได้นะฮะติดในรถก็ได้นะฮะคุณผู้ชมครับและนี่ฮะขออนุญาตแนะนำนี่คือนี่ฮะยาดมถกไม่เถียง ดมแล้วเถียงต่อได้นะครับข้างในเป็นยาดมของอุ้ยอันโอสถนะครับตรามันกองทองขอบคุณมากๆนะครับอุ้ยอันโอสถนะครับเราทำเป็นเคสใส่ยาดมแบบนี้นะครับนี่เป็นโลโก้ถกไม่เถียงด้านหน้านี้แล้วก็มีที่ห้อยพวงกุญแจแบบนี้สามารถพกติดตัวไปได้นะครับทั้งหมดนี้คือแรร์ไอเทมในบ็อกเซตนี้นะครับคุณผู้ชมครับราคาเพียง799 บาทนะครับสแกน QR Code นะฮะสั่งเข้ามาได้นะครับและนะฮะรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนะบางส่วนก็จะไปมอบให้กับมูลนิธิบ้านพระพรของเราด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่สนับสนุนถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆนะครับเอาแหละพี่ตู่ครับประเทศตอนนี้เราอึมครึมไหมก็พอๆกับ PM 2.5 นะโดยรวมเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับโดยรวมเราก็ต้องให้เวลารัฐบาลมาคือผมว่าสรุปสุดท้ายเขาต้องพิสูจน์ในสามารถนำพาแก้ไขปัญหาในยามวิกฤตได้หรือไม่ครับผมว่าประชาชนพอถึงขั้นวิกฤตทุกคนก็พร้อมจะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจเพียงแต่ว่าการจัดการของรัฐบาลต้องไม่ให้ประชาชนเห็นว่ามีคนเอารัดเอาเปรียบในยามวิกฤตเจ็บด้วยกันเดือดร้อนด้วยกันลำบากด้วยกันนะครับเพราะมันหาความสุขด้วยกันไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าก็เป็นภาระเป็นโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลแน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับสงครามมันก็วูบวาบแต่อย่างไรเนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่ามันจะจบยากวิกฤตเนี่ยนะครับเดือนหน้าเต็มนะครับแล้วผมว่าเข้ามิถุนาเนี่ยช่วงรอยต่อพฤษภามิถุนาเนี่ยเราก็คงจะเห็นความเดือดร้อนกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจะถึงขั้นไหนอย่างไรนะก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลว่าคุณจะรับมืออย่างไรในแต่ละมิติเพราะว่ามันจะเต็มไปด้วยปัญหานะครับเพราะผมก็มองว่ารัฐบาลจะอยู่หรือไปมันไม่ใช่เรื่องคะแนนเสียงนะแต่เป็นเรื่องความนะครับการทำหน้าที่ความรับผิดชอบและก็สามารถนะครับให้ประชาชนมีความเข้าใจได้คือคนพร้อมลำบากที่ผมพูดเมื่อตอนต้นนะครับเพราะว่าเราก็เข้าใจสถานการณ์แต่ว่ารัฐบาลต้องทำให้เห็นว่ามันเสมอภาคนะนี่ผมว่าเป็นเรื่องที่หลักเมื่อกี้ตั้งประเด็นแล้วก็ไม่ยอมได้ถามเรื่อง44นี่กำลังจะบอกผมขอเวลาพี่2 นาทีวิเคราะห์หน่อย44สสเอาอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมครับวันที่24อาจจะเรียกได้ว่าเป็นวันชี้ชะตา24เมษายนนะครับวันชี้ชะตาของ44อดีตสสพรรคก้าวไกลซึ่งหากศาลฎีการับคำร้องหลายคนมองว่ามีโอกาสสูงนะครับที่แนวโน้มจะออกมาก็คือรับฟ้องและแน่นอนฮะถ้ารับฟ้องโดยอัตโนมัติคือต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ยกเว้นจะมีคำสั่งเป็นอื่นใดถูกต้องไหมครับคุณตู่คิดว่าประเด็นนี้เราไม่ก้าวล่วงท่านหรอกเพราะเราไม่แน่ใจว่าตกลงจะเป็นยังไงแต่ถ้าสมมุติเกิดจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่จริง
อันเนี้ยจะส่งผลต่อพรรคประชาชนมากน้อยแค่ไหนและการวินิจฉัยของศาลฎีกาในครั้งนี้จะกลายเป็นบรรทัดฐานในการเสนอแก้กฎหมายอื่นในอนาคตหรือเปล่าคือผมยังดูว่านะครับยังไม่เบ็ดเสร็จแบบ100%อาจจะมีคนเชื่อโดยทั่วไปเนี่ยนะครับว่าอย่างไรก็น่าจะไม่รอดแต่ผมก็ยังมองดูว่านะครับเอาละไม่รอดอาจจะสัก99เผื่อรอดไว้สัก1ก็ยังดีผมไม่คิดว่าจะไม่รอดทั้งหมดครับเช่นนะครับสมมุติว่าศาลนี่เป็นการวิเคราะห์นะครับศาลจะดูมินิจยังไงสุดแท้แต่ท่านเช่นให้ปปชเพิ่มหลักฐานมาไหมหรือว่านะครับรับแต่ไม่ให้สั่งยุติปฏิบัติหน้าที่ก็ได้นะครับส่วนถ้าไม่สั่งเป็นอย่างอื่นก็ต้องยุติในการปฏิบัติในหน้าที่ทันทีทีนี้เนี่ยในจำนวน10คนนั้นเนี่ยนะครับจากเดิม44ไอ้ชุดล่วงหน้าชุดพิธานะครับซึ่งถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง10ปีแล้วเนี่ยก็จะพ่วงนะครับสุ่มเสี่ยงกับการถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตแต่ผมดูว่าเขาก็รับมือดีกันอยู่เช่นคุณเท้งเองก็ขยับมาเป็นเลขาพรรคเนี่ยให้อาจารย์ต้นขึ้นหัวหน้าก็แปลความว่าเขาก็บริหารกันแบบไม่ต้องติดยึดอะไรมาเป็นหัวหน้าแล้วมาเป็นเลขาเนี่ยซึ่งทางการเมืองปกติเขาจะไม่ทำกันนะแต่ว่าเขาก็บริหารกันตามสภาพเพราะว่าถ้าศาลสั่งเนี่ยและผมก็เชื่อว่าโดยที่ผ่านมานั้นเนี่ยตั้งแต่กรณียุบพรรคตั้งแต่อนาคตใหม่ยันพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาจะไม่ใช้วิธีลาออกก่อนนะครับซึ่งถ้าเป็นพรรคการเมืองอื่นนั้นเนี่ยถ้ารู้อนาคตที่ชัดเจนเนี่ยจะต้องลาออกเพื่อให้ผู้แทนขยับนี่ในกรณีเคสยุบพรรคแต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยนะครับถ้า10คนไม่ได้ทำหน้าที่ความเป็นจริงนั้นเสียงไม่มีผลหายไป10ก็ไม่ได้มีผลอะไรแต่ว่าบุคลากรทางการเมืองต่างหากเพราะว่าใน10คนที่เหลืออยู่ในขณะนี้เนี่ยก็ล้วนแต่เป็นบุคคลที่สำคัญกันแบบเป็นคีย์แมนคุณรังสิมันต์โรมคุณไหมศิริกัญญาวิโรจน์วิโรจน์แม้ไม่ได้เข้าสภารอบนี้ก็เป็นบุคลากรที่สำคัญคือนักการเมืองพรรคการเมืองเนี่ยการจะสร้างคนการเมืองมาสักคนหนึ่งมันไม่ได้ง่ายนะครับ500คนเนี่ยนะครับถามว่าเราที่ผมพูดทุกครั้งก็คือว่ามันจะมี 10% เท่านั้นนะที่ทำหน้าที่กันในสภาและก็เห็นบทบาทก็คือแปลความว่าแต่ละยุคเนี่ย500มีแค่50เท่านั้นที่เหลือเขาอาจจะไปทำหน้าที่กรรมาธิการนู่นนี่นั่นเนี่ยแต่ว่ามนุษยสภาจริงๆมันมีประมาณอยู่เท่านี้ทีนี้ในส่วนพรรคประชาชนแน่นอนที่เขาก็ต้องรับมือสถานการณ์เพียงแต่ว่านะครับการที่จะพัฒนาบุคลากรเนี่ยเข้าสภาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนะครับการให้คนไปเป็นสสอาจจะง่ายแต่ว่าเข้าไปเป็นสสแล้วมีบทบาทมีศักยภาพผมว่าเป็นเรื่องที่ยากมากที่สุดวันนี้ผู้ช่วยหาเสียงเขาอาจจะมากที่สุดกว่าทุกพรรคการเมืองเพียงแต่ว่าผมว่าก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายหลายคนสมมติคดีถึงที่สุดถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตนะครับก็หมายความว่าเนี่ยนะครับคนเราที่เราเห็นชื่อกันก่อนหน้านี้และปัจจุบันเนี่ยก็ต้องปิดฉากกันโดยปริยายปิดฉากชีวิตทางการเมืองเลยที่เคยพูดว่าเวลาอยู่ข้างเรามันไม่ใช่เวลามันไม่เหลืออยู่ข้างเรานะคือคนหนุ่มคนสาวเนี่ยตอนที่เราสู้ตอนหนุ่มๆเนี่ยเรามักจะมีคำฝันปลอบใจว่าอย่างไรเวลามันอยู่ข้างเราพอนานวันเข้าเวลาเราก็หมดไปด้วยเวลามันไม่เคยอยู่ข้างใครนะครับในโลกของความเป็นจริงเพราะฉะนั้นผมว่าอย่างไรก็ตามมันมีอีกหลากหลายช่องทางคือผมไม่อยากกรณีนี้ไม่อยากฟันธง100%จากเดิมเนี่ยคิดจะฟันธง100แต่ว่าผมก็ดูความรู้สึกนะครับผมก็เคยผ่านบทนี้มาแล้วเนี่ยบางทีมันไปเรียกอะไรกันไม่ได้เหมือนนะครับถูกถอนประกันนะครับไปเขียนใบสมัครสสในเรือนจำแบบผมนี่นะแล้วก็เสร็จแล้วขออนุญาตมาใช้สิทธิศาลไม่อนุญาตแล้วก็กกต.ชี้ว่าต่อมาเนี่ยเข้ามาสอยทีหลังว่าการไม่ไปใช้สิทธิ์ทำให้ขาดคุณสมบัติแล้วศาลรัฐธรรมนูญนะครับก็ไปชี้ว่าขาดคุณสมบัติเพราะไม่ได้ไปใช้สิทธิ์ต่อมาคดีนั้นเนี่ยศาลยกหมายความว่าจบเนี่ยนะครับที่เอาผมไปขังเนี่ยนะครับศาลยกแล้วก็คดีจบผมไปร้องหาความเป็นธรรมที่ไหนไม่ได้หรือแม้แต่กระทั่งว่าสหภาพรัฐสภาโลกในประชุมที่เมืองฟีเบกแคนาดาเคสผมเป็นเคสตัวอย่างนะครับก็คือมีมติของสหภาพรัฐสภาทั้งโลกบอกให้คืนสมาชิกภาพกับนายจตุพรพรหมพันธ์แต่ประเทศไทยเขาไม่สนโลกนะครับเพราะฉะนั้นพอออกมาจากสภาเนี่ยโอกาสจะกลับมานี่มันไม่ง่ายแล้วในกรณีนี้จะหนักกว่าเพราะว่าโทษ
คือถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิต ครับ นะครับยกเว้นว่าจะมีรัฐธรรมนูญทำเขียนเป็นอย่างอื่น ครับ นะครับในฉบับหลังนะครับเพราะฉะนั้นในวันที่ 24 นี้ ครับ นะครับก็มี 3 ทางเท่านั้น ครับ นะครับก็คือ 1ไอ้ปปชเอาเรื่องก็เพิ่มพยานหลัก เพิ่ ฐาม นมา เพิ่ม 2 ก็คือนะครับรับ รับ ไม่สั่งยุติปฏิบัติหน้าที่ 3 ก็คือรับแล้วก็ยุติปฏิบัติหน้าที่ก็มีเท่านี้ รอดูวันที่ 24 ครับ ได้ครับ วันนี้ขอบคุณคุณตู่มากๆนะครับ ขอบคุณมากครับคุณตู่ครับ ครับสวัสดีครับ ทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงคุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ